ลงสักทีเดียวมัน เพ ก็ ราะว่า มีบวกลบใช่ครับเพราะก็เข้าใจได้แต่อย่างนี้คือเราพยายามหาคือถ้าวันเนี้ยสิ่งที่ทำให้คนสวนหลายๆคนเลิกปลูกเนี่ยต้องยอมรับว่าคือเรื่องของราคาที่มันถูกด้วยและส่วนหนึ่งคือทุเรียนมันอาจจะหอมหวานมากจนเขารู้สึกว่าการจัดการบางอย่างทุเรียนก็ง่ายกว่ามังคุดขายก็ได้ราคาดีกว่าทำให้ล้มหายตายจากไปแต่ถ้าในมุมอีกมุมหนึ่งคือผมว่าถ้ามังคุดมันสามารถยังเป็นพืชผลไม้ที่ยังทำเงินให้เกษตรกรได้เนี่ยทุกอย่างมันวินมากแล้วเมื่อกี้นั่งคุยนอกรอบกับพี่ก๊อตว่าจริงๆตอนนี้หมดทุกคนจะเทใจไปให้ทุเรียนหมดเลยคนสวนเห็นทุเรียนโค่นแต่เราอย่าลืมว่าเมื่ออะไรที่ตลาดมันไปเทตรงนั้นหมดเนี่ยเราไม่มีอีกพืชหนึ่งที่รองรับไว้เนี่ยมันก็ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอุบิเหตุขึ้นมาหรือมีวิกฤตอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยเรายังมีมังคุดเป็นตัวที่ซับตรงนี้อยู่นะครับทีนี้เราก็ต้องมาในมุมของการอย่างวันนี้หัวข้อคือจะทำยังไงให้มันผ่านวิกฤตไปและโอกาสในอนาคตข้างหน้าเนี่ยในมุมมองของคนสวนอย่างพี่ปุ้ยเนี่ยคิดว่าเอาของมุมคนสวนก่อนว่าคิดว่าถ้าจะทำให้มังคุดยังมีโอกาสไปต่อได้ในอนาคตโดยที่คนที่ทำอาชีพคนสวนอยู่แล้วไม่ต้องไปโค่นมาปลูกทุเรียนเขายังมีรายได้จากมังคุดเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตได้เนี่ยเรามีวิธีคิดหรือแนวทางยังไงบ้างคือหนึ่งมังคุด3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดวิกฤตจะบอกว่าอากาศเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยพอบทเขาจะออกเขาออกเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ปีไหนที่ไม่ออกก็ไม่ออกเลยมันก็ทำให้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยไม่แน่นอนการจัดการเตรียมการอย่างปีที่แล้วเนี่ยวิมองว่าปีที่แล้วมังคุดออกน้อยแต่มันจะมีรุ่นหลังที่ขาดช่วงไปแล้วมีแต่ปรากฏว่าไอ้รุ่นหลังที่เราเก่งว่ามันจะแพงเนี่ยพอมันเกิดอะไรขึ้นความร้อนปีที่แล้วเราโดนขึ้นความร้อนรุ่นหลังเนี่ยสลัดทิ้งที่เราเตรียมการว่าปีนี้เราน่าจะได้จำนวนเท่านี้ตันเนี่ยมันไม่รุ่นหลังมันไม่ได้แล้วพอคาดการเราผิดเนี่ยมันก็ไปถึงการจัดการในสวนด้วยการจัดการของลงด้วยคือมันขาดตอนไปหมดเลยคือตอนนี้ยังมองว่าเนื่องจากมังคุดมันไม่ตอบสนองกับสารกระตุ้นใดๆเนี่ยการออกดอกเนี่ยบางทีมันก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์บ้าง ทีนี้ก็ยังมองว่ามันยังเป็นวิกฤตของมังคุดที่เรื่องการออกดอกเนี่ยค่ะแล้วก็2ก็คือเรื่องแรงงานที่ค่าแรงพอมันออกยากหรือต้นแก่มากๆเนี่ยสูงแรงงานค่อนข้างตอนนี้แรงงานแพงมากค่าการคือต้นทุนมังคุดค่าดูแลจัดการเนี่ยน้อยแต่ค่าแรงงานเนี่ยเยอะมากทีเนี้ยก็ยังมองว่า1ก็คือต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องการผลิตเนี่ยเรื่องตอนนี้ก็เริ่มมีกูรูหลายท่านที่ออกมาคอยบอกว่าอากาศแบบนี้ต้องทำยังไงให้มันออกดอกสม่ำเสมออย่างที่กลุ่มเนี่ยเราก็คอยสื่อสารกับสมาชิกอากาศแบบนี้เพี้ยแรงไล่ลงเราควรจะใช้สารเคมีตัวไหนที่มันใช้แล้วมันได้ผลเลยนะคะจากการทดลองของคนในกลุ่มแล้วก็ยังมองว่าเรื่องราคาเนี่ยยังเป็นปัจจัยหลักซึ่งบางทีเราก็ไม่เข้าใจลงบางทีปีที่แล้วเนี่ยของน้อยมากเราก็กะว่าเฮ้ยมันต้องเฉลี่ย100ขึ้นมันถึงจะอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากหลายๆอย่างมันเฉลี่ยแล้วมันไม่ถึงมันก็ทำให้คนที่ผลผลิตน้อยเนี่ยมันคือ3 ปีติดแล้วอะพอมันออกดกมันก็ถูกมากก็ไม่ได้ตังค์ท้อใจเริ่มท้อใจก็เริ่มเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นกันทีนี้ก็ยังมองว่ามันก็ควรจะสมดุลกันระหว่างปริมาณของกับราคาแล้วก็ความยากของการทำเนี่ยคือถ้าผลไม้อะไรที่3 ปีติดแล้วมันยังเก็บเงินไม่เข้าเนี่ยมันก็ชาวสวนก็ลังเลแล้วล่ะค่ะแล้วเนื่องด้วยทุเรียนตอนนี้มันก็มีแรงจูงใจค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็ปัญหาการเก็บเกี่ยวน้อยกว่ามังคุดเยอะค่ะมันก็เปลี่ยนพืชกันเยอะค่ะแต่ตอนนี้คือคนที่ทำมังคุดอยู่ทุกวันนี้คือรักมังคุดจริงๆค่ะนะครับตอนนี้เป็นปัญหาของฝั่งชาวสวนนะครับก็ฟังดูยังหาจุดที่เราจะจับมือแสงสว่างไม่เจอเราพี่ปุ้ยนะคือในมุมของพ่อค้าก็จะมีมุมหนึ่งแล้วก็ในมุมของคนสวนก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเราก็
เราพยายามหาทางที่ทุกคนวินวินที่ไปด้วยกันได้นะครับ แล้วต้องถามพี่ต่อบ้างครับในฐานะที่ณวันเนี้ยผมต้องพูดถึงเรื่องของการแปรรูปบ้างเพราะพี่ต่อทำเรื่องอาหารเนาะนะครับพี่ต่อในมุมมองของคนที่ทำพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปเนี่ยคิดว่าสมมตินะถ้าวันหนึ่งที่มังคุดมันสามารถแบ่งเซสชันได้ว่าคนสวนขายสดไปได้ก็ขายเป็นขายสดไปแต่อีกมุมนึงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเห็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมังคุดเพราะเราเคยอ่านงานวิจัยต่างๆเนี่ยมังคุดมีประโยชน์มากเอามาแปรรูปทำสารนู่นนี่นั่นได้หมดเลยอันเนี้ยพี่ต่อมองว่าถ้าวันหนึ่งตัวworst case สุดหนักสุดเลยนะราคามังคุดตกต่ำมากจนอุตสาหกรรมแปรรูปของมังคุดต้องเข้ามามีบทบาทในการช่วยชาวสวนเนี่ยคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับพี่ต่อครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ก่อนที่จะตอบตรงนั้นเนี่ยผมอาจจะกลับมาตรงประเด็นที่เราคุยกันตอนต้นอยู่ว่าทำไมพวกคุณใช้ชีวิตซับซ้อนกันจังเลยรู้สึกว่าต้องมีความวันนี้ราคาเท่านั้นวันนั้นราคาเท่านี้นะครับแล้วก็กึกหน้ากักหลังกับการที่จะต้องมาปล่อยออกปล่อยเข้าอะไรต่างๆพวกนี้ผมว่าเราเป็นคนสร้าง complication หรือความซับซ้อนให้กับชีวิตมากกว่าผมคิดว่าผมชอบที่คุณปังพูดก่อนที่เราขึ้นมาเนี่ยครับเราเนี่ยใช้ธรรมชาติดูแลต้นไม้แต่ถ้าเราเป็นธุรกิจเราต้องใช้ความรู้ในการที่จะดูแลสวนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่มันขึ้นลงเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยของดีก็ราคาดีของไม่ดีก็ราคาด้อยนะครับธรรมชาติที่เขาให้มามันก็เป็นราคาก็ควรจะผกผันกันไปตามตลาดอย่างที่ลุงปุ้ยพยายามที่จะบอกนะครับพอเราไม่ได้มองมังคุดเป็นผลไม้เป็นของกินแต่เรามองมังคุดเป็นวัตถุในการหาเงินสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นคือความกระกรามของคนที่หยิบของพวกนี้มาเล่นนะครับซึ่งทุเรียนก็กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะฮะผมอาจจะเป็นเรียกว่าคนที่อยู่ในหอการค้ามองเรื่องการค้าขายมันก็ต้องมีกลไกและกลเกมอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยซื้อมาขายไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆเลยไปตามราคานะครับผมจะชื่นชมน้องอยู่คนหนึ่งซึ่งเรารู้จักกันมาพอสมควรอยู่ที่พังงานะครับเขาทำสวนมังคุดชื่อว่าสวนบ้านแม่นะครับสวนบ้านแม่เนี่ยเขาก็ยังขายของในโรงนะครับเขาก็ต้องเอามังคุดไปขายแต่เขาว่ามีความรู้ที่จะแบ่งพอร์ตในสวนของเขาเนี่ยกับการขายแบบคุณค่านะครับเราเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเวลาเขาขายแบบคุณค่าหมายความว่าส่วนที่เขาคิดว่ามันเกินเนี่ยเขาก็ไปขายลงก็คงราคาตามที่เราคุยกันแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาสร้างคุณค่าด้วยการที่จะบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อของจากสวนเขาในช่วงเวลานี้คุณจะเจอรสชาติแบบไหนคุณถ้าเจอของจะซื้อช่วงเวลานี้คุณจะเจอมังคุดแก้วนะรับได้ก็ซื้อนะครับคุณจะคิดว่าเนี่ยเวลาเห็นมังคุดมันมีหลายสเตจแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าคุณเอาไปคุณก็คงต้องคอยแบบนึงให้มันได้กินอีกแบบนึงความชัดเจนแล้วก็โปร่งใสในการค้าขายเนี่ยครับคือออกซิเจนถังใหญ่ทำให้เราอยู่ต่อไปได้นะครับก่อนที่จะกลับไปตรงเรื่องของการแปรรูปเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยครับเขาก็แปรรูปเขาก็เอาของเขาไปแปรรูปแต่เขาเป็นการแปรรูปอย่างมี creative economy มีเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะจะเห็นได้ว่าวิธีการทำน้ำมังคุดของเขาวิธีการเอาไปกวนของเขาเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับตรงเนี้ยผมอยากให้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยลดความซับซ้อนในการทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ยผมชอบคำนี้จังเลยพอมันมีความซับซ้อนเนี่ยมันมีความกักหน้ากักหลังเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันก็จบด้วยความหาทางออกไม่เจอนะครับนั้นก็พี่ก็ฝากเอาไว้ทั้งสองทางว่ามันมีข้อดีมากกลับมาที่เรื่องการแปรรูปครับมังคุดเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าทุเรียนอีกนะมันเป็น zero waste เลยแทบจะไม่เหลือซากอะไรให้เห็นเลยทุเรียนเนี่ยทุกวันนี้เม็ดก็ยังไม่รู้จะไปทำอะไรชัดเจนเปลือกก็เดินหน้าไปมั่งหลังมั่งถอยมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มังคุดเนี่ยตัวเนื้อผมจะบอกให้เลยว่าเปลือกเนี่ยสำคัญมากกว่าเนื้อเสียด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับผมเนี่ยอยากเห็นและอยากถามเวลาจากเจอคำตอบที่ว่าเฮ้ยคุณปลูกมังคุดใช่ไหมขายอะไรผมว่าปลูกมังคุด
ขายเปลือกไม่ได้ปลูกมังคุดขายเนื้อถ้าตราบใดเราเริ่มมี mindset แบบนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมีการประณีตในสิ่งที่เราปลูกในสิ่งที่เราทำแล้วนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่านะครับอย่างร้านผมเนี่ยผมก็ทำร้านธุรกิจอาหารทำน้ำมังคุดทำยำมังคุดพวกนี้มันเป็นแค่ความตื่นเต้นในช่วงเวลาเท่านั้นเองแต่คุณค่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับมันมีเยอะมากเลยแต่ยังไม่เห็นมีใครเอาจริงเอาจังกับมันนะครับสารแซงโทนต่างๆเนี่ยผมก็คุยกับนักวิชาการหลายๆคนในเมืองไทยก็มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นต้องไปอิมพอร์ตเข้ามาอย่างเงี้ยคือเรื่องอย่างเงี้ยมันเศร้านะครับใช่เศร้ามากนะครับทีนี้ความเศร้าพวกนี้เรามาคุยกันนะครับเนี่ยน้องเล็กก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเรื่องของสารดีๆต่างๆที่เอามาทำกับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซิงค์เรื่องอะไรต่างๆเราต้องหาทางออกกันพี่จะบอกเลยว่าและมั่นใจมากๆเลยครับว่ามังคุดเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าทุเรียนอีกด้วยซ้ำไปผมมั่นใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องของทั้งของกินของที่จะเอามาเป็นทั้งฟู้ดแล้วก็นอนฟู้ดเนี่ยมังคุดมีอยู่ในตัวของมันเองหมดนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เรามีมุมมองของน้ำมังคุดเนี่ยในการแปรรูปก็คือว่าเวลาเราทำน้ำมังคุดเนี่ยครับชอบไปผสมกับน้ำแอปเปิ้ลน้ำนู่นนี่นั่นต่างๆนานามากมายธรรมชาติของน้ำมังคุดเนี่ยมันมีความข้นหนืดมันไม่ใช่ฟรุตจูซหรือน้ำผลไม้ที่ให้ refreshment ให้ความสดชื่นแต่มันให้คุณค่าทางโภชนาการมากกว่าแล้วเราก็ชอบเอาไปขายกันแบบความสดชื่นมังคุดเนี่ยถ้าหากว่าทำไมมันถึงแบบโอ้โห crazy กันมากในอเมริกาเขาขายเป็น nutrient เขาขายเป็นคุณค่าทางโภชนาการนะครับไม่ต้องไปพยายามเราต้องรู้จักธรรมชาติของบางอย่างเนี่ยไม่ต้องไปนำพาเขาไปอยู่ในอีกหนึ่งแคตตากรีซึ่งมันไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นเราก็ดูว่าถ้ามังคุดเนี่ยเราเพิ่มคุณค่าให้เป็นช็อตกันมากขึ้นแล้วอัดใส่เรื่องราวต่างๆโอ้มีของมาพอดีเลยเนี่ยครับเนี่ยออร์แกนิก100%แค่เนี้ยผมถามว่าเวลาผมเหนื่อยผมอยากทานไหมอ่ะมันติดคอมันหนืดคอผมอยากกินน้ำที่มันกินแล้วมันสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมนีดวิตามินหรืออะไรสักอย่างผมอยากทานแบบนี้อันเนี้ยถ้าขวดหนึ่งเป็น100ผมก็ซื้อแต่ถ้าอันเนี้ยจะขายในความเป็น refreshment เนี่ยขวด50 บาทผมก็ว่าแพงนั้นวิธีการทำการตลาดเนี่ยเราก็ต้องรู้จักธรรมชาติของมันนะครับนั้นเราจะเห็นได้ว่าน้ำมะพร้าวที่มันโอ้โหเห่อกันมากเลยในอเมริกาน้ำมังคุดที่แบบโอ้โหขายแพงมากเลยในอเมริกาเนี่ยมันขายผ่าน nutrition value คุณค่าทางโภชนาการซึ่งมันก็จะนำไปสู่เรื่องของ functional drink ต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันมีทิศทางของมันอยู่แล้วครับครับโอ้ถ้าพี่ต่อคุยอย่างนี้นี่ผมพอจะมองเห็นทางสว่างนะคือณวันนี้นะครับในมุมมองของเกษตรกรเนี่ยผมพูดถึงเกษตรกรคือแค่ปลูกและเป็นผู้ผลิตมังคุดไปเนี่ยอันนี้ก็คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งคือการนำไปต่อยอดกับมังคุดเนี่ยพอพี่ต่อพูดว่าเป็นซีโร่เวสเนี่ยใช่เลยครับเพราะมังคุดใช้ประโยชน์ได้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อทั้งเมล็ดคือแทบไม่เหลืออะไรเลยให้ค้างไว้โดยเฉพาะเปลือกเนี่ยมีคุณค่าสูงมากนะครับมีเคยเห็นพี่เล็กเอาไปทำเป็นยารักษาโรคพืชก็มีนะครับหรืออย่างแม่บ้านคุณต่อยนะครับเอาไปทำเป็นน้ำยาทำความสะอาดคือณวันนี้เราอยากจะคือผมมองว่าถ้าเรายังทำเป็นแค่ผู้ปลูกแล้วก็ขายให้พ่อค้าไปขายต่อปัญหาที่พี่ก๊อตพูดพี่ปุ้ยพูดเนี่ยคุยกัน100 ปีก็ไม่จบถูกไหมครับเพราะเรามองเห็นคุณค่ามันแค่เป็นของกินเสร็จแล้วก็โยนเปลือกทิ้งแต่ถ้าวันนี้ตรงนี้อาจจะต้องมีเจ้าภาพที่เข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนี้อาจจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมคอสเมติกเครื่องสำอางหรือเอาคนที่มีหน่วยงานที่มาหยิบความมีประโยชน์ของมังคุดเนี่ยเข้าไปเล่นเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับมังคุดซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันจะเป็นทางเลือกให้กับคนสวนด้วยซ้ำไปว่าใครที่ถนัดขายอาจจะเป็นอนาคตหน้าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะพี่ปุ้ยเดี๋ยวที่เราคุยกับพี่ก๊อตว่าอะไรนะคัดมังคุดเป็นเกรดเลย80 กรัมหูเขียวถ้าไซส์นี้นะคุณไปขายลงเพื่อให้ลงเอาไปขายเป็นผลกินสดแต่ไอ้พวกอยู่ล่างๆเนี่ยไอ้พวกลูกแตกลูกบิดลูกเบี้ยวไม่ต้องเทรวมนะเดี๋ยวฉันคัดเสร็จแล้วพี่ต่อสมมติอาจจะเป็นผู้ผลิต
อาหารเนี่ยอาจจะเข้ามาตรงนี้ได้แล้วก็ซื้อในราคาที่ไม่ต้องเท่าผลสดก็ได้แต่อย่างน้อยให้คนสวนมีราคาที่มันเป็นสแตนดาร์ดให้เข้าไปได้พี่ก๊อตมองว่าไงอย่างนี้ คืออย่างนี้คือผมคือตอนเราโจหัวมาเนี่ยมันดูเป็นวิกฤตเนาะแล้วมันก็ดูว่ามันยังไม่เห็นทางสว่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการของมันเนี่ยในอุตสาหกรรมมังคุดเนี่ยเราต้องยอมรับว่าจริงๆมันยังโตอยู่นะครับ Market Cap หรือปริมาณการส่งออกหรือมูลค่าส่งออกของมันเนี่ยยังเติบโตอยู่เราจะเห็นราคามังคุดมันไปแตะถึง200กว่าบาทนะครับแล้วเราเห็นราคาปลายทางเนี่ยตะกร้าหนึ่งอ่ะมันไปถึง400กว่าหยวน500หยวนก็เคยเจอมาแล้วซึ่งในอดีตเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับเราเลยเห็นว่ามันมีคนที่พร้อมจะซื้อแต่ในการพร้อมจะซื้อนั้นเนี่ยเราต่างหากที่ยังไม่เข้าใจตลาดหรือเราไม่เข้าใจคนที่ซื้อของเราผมก็ต้องยกตัวอย่างตัวผมเองเนาะว่าทำไมเนี่ยเราคือแบรนด์ใหม่ในวงการตลาดจีนเราเพิ่งทำแบรนด์ได้ประมาณสัก6 ปีแต่เราอยู่ในอุตสาหกรรมมังคุดจริงๆเนี่ยเกือบ30 ปีแต่เราทำแบรนด์ของเราแบรนด์คนไทยทุนไทยเราเริ่มต้นจากการทำ OEM มาก่อนคือรับจ้างคนจีนทำแบรนด์ให้คนจีนเราทำมาหลายยี่ห้อมาจนวันหนึ่งเราคิดแล้วว่าถ้าเราไม่ทำแบรนด์เนี่ยอุตสาหกรรมมังคุดเองเนี่ยจะถูกเปลี่ยนทันทีเพราะเราเห็นกระแสของทุเรียนเข้ามาแล้วสิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือว่าไอ้ปัญหาที่พูดกันมาทั้งหมดอ่ะมันมีคนทำแล้วสำเร็จอย่างตัวผมเองผมมีเครือข่ายเกษตรกรผมมีเครือข่ายชาวสวนที่ทำของคุณภาพให้ผมและพร้อมจะขายผมในราคาที่ผมให้ราคาอย่างเช่นปีที่ผ่านมาผมประกาศราคามันหูเขียว80 กรัมนะครับผมซื้อสตาร์ตตั้งแต่250 บาทและผมยืนราคา100 กว่าบาทจนถึงวันที่26 พฤษภาคมซึ่งผมประกาศกับชาวสวนในกลุ่มสมาชิกของผมว่าผมพลาดหรืออีก4 วันจะเป็นไปตามสัญญาที่ผมพูดคือผมจะประกาศราคา3 หลักเนี่ย2 เดือนรับซื้อแต่สุดท้ายด้วยกลไกตลาดมันมีปัญหาเนาะของไม่ดีเข้าตลาดเยอะแล้วก็ตลาดมันพังมันเหลือแค่4 วันเองที่ผมซื้อต่ำกว่า100นะครับคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเห็นมิติของความร่วมมือและการค้าแบบไม่ใช่ถ้าพูดเป็นทฤษฎีมันคือมันนี่เกมที่เราคุยกันทั้งหมดเมื่อกี้คือมันนี่เกมชาวสวนบอกว่าเอ้ยวันนี้ของมันจะน้อยเว้ยยังไม่ขายไว้รอขายตอนเย็นปั้นราคานี่คือมันนี่เกมหมดเลยครับทุกคนวิ่งหากำไรสูงสุดหรือกำลังวิ่งหาราคาหรือผลประโยชน์สูงสุดแต่สิ่งที่คุณกำลังขาดนั่นก็คือคุณทำธุรกิจโดยคุณสนใจกระดาษใบหนึ่งที่เรียกว่าเงินคุณสนใจว่าเงินจะเข้ากระเป๋าคุณเท่าไหร่แต่สิ่งที่คุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่หาเลยนั่นคือ value asset value asset ความหมายคือ value asset คือรูปแบบธุรกิจระบบธุรกิจ branding ความสัมพันธ์เครือข่าย market share ตลาดสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญซึ่งอรสาเราทำเรื่องนั้นอยู่เราเลยพลิกตัวเองมาทำแบรนด์ความหมายก็คือทำไมเราเป็นทุนไทย 100% แบรนด์ไทยเรากำลังเงินน้อยกว่าคนจีนความสัมพันธ์เราต่ำกว่าคนจีนแน่นอนที่เราจะเอาของผลไม้ไทยไปขายแต่ทำไมเราถึงขายอันดับ1ในจีนได้ในตลาดกวางเจาซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดตลาดเจียงหนานแบรนด์เราขึ้นอันดับ1ไม่ว่าจะทำที่ภาคตะวันออกหรือภาคใต้วันนี้เราก็ขายอันดับ1อยู่วันนี้ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยเมื่อเช้าเราก็ยังขายแพงสุดแล้วยังเป็นอันดับ1อยู่เพราะเรามีเครือข่ายชาวสวนที่สนับสนุนเรามีคนที่เข้าใจเราว่าเราต้องการอะไรและเราเลือกซื้อในแบบที่เราทำได้ดังนั้นอรสาเลยประกาศมันหูเขียว80 กรัมขึ้นไปใครมีของเมื่อวานผมประกาศราคา100 บวกในรอบหลายสัปดาห์ที่ราคาไม่ขึ้น100ผมกล้าประกาศเพราะผมเชื่อว่าผมทำได้แล้วเมื่อวานผมซื้อสูงสุดถึง125 บาทซึ่งคนอื่นยังซื้อ80-90เพราะอะไรเพราะเรามั่นใจในลูกค้าเรามั่นใจในชาวสวนของเราว่าเราไปต่อได้แล้วเราไอ้ความมั่นใจเนี้ยมันไม่ใช่อรสามาพูดโมแล้วจะไปขายได้เอาคำมันเกิดจริงๆคือเราขายได้แพงจริงๆแล้วลูกค้าเชื่อว่าเราสารตั้งต้นเรามาจากไหนสารตั้งต้นเรามาจากเกษตรกรที่เข้าใจแล้วก็คัดเกรดมาให้เราจริงๆทำคุณภาพตั้งแต่ในฟาร์มจริงๆดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นจริงมันเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันยังสเกลไม่ได้คือมันยังขยายไอ้พฤติกรรมแบบนี้ต่อยังไม่สำเร็จเนื่องจากคนที่ทำกับผมเนี่ยมันก็แค่ลูกค้าอรสาหรือคนที่ขายให้อรสาแต่ผมอยากสร้างอรสา2 3 4 5 6ซึ่งไม่ต้องเป็นผมก็ได้แต่เป็นใครก็ได้ที่เป็นแบรนด์ไทยหรือเป็นใครก็ได้ที่มี mindset แบบนี้แล้วไปมี market share ในตลาดซึ่งถ้าเป็นคนไทยได้ยิ่งดีเพราะอะไรถ้าเป็นคนไทยความหมายคือตลาดเนี่ยก็จะมีแบรนด์ของคนไทยที่เป็นของคนไทยแล้วมีสมมติมี100 แบรนด์ก็ได้10 แบรนด์ก็ได้แต่เป็นคนไทยซะส่วนใหญ่ตลาดกลไกตลาดมันก็จะขับเคลื่อนไปตาม market share ที่มีคนไทยเป็นเจ้าของหรือมีความร่วมมือแบบคุณภาพ
ดังนั้นตลาดจีนจะมีคุณภาพมากขึ้น เราจะเห็นคนที่ขายราคาแพงเยอะขึ้นผลลัพธ์กลับมาคืออะไรเกษตรกรก็จะมีที่ขายราคาแพงสูงขึ้นซึ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปกันแบบองคาพยพคือต้องมี mindset เดียวกันดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าวันนี้ที่มันมาถึงจุดๆนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนค้าขายแบบมันนี่เกมจังหวะไหนฉันจะขายดีวะลงก็เป็นเหมือนกันครับจังหวะไหนที่ได้เปรียบก็ต้องทำแบบนั้นซึ่งถ้าวันนี้เรามีเครือข่ายเราจับมือกันเราค่อยๆพัฒนาแล้วเราเห็นจุดหลักที่เป็นแกนสำคัญที่เราจับมือกันไม่ต้องจับมือกันทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องไปหุ้นกันตั้งแต่ทำสวนซื้อที่ปลูกไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแค่จับมือกันในส่วนที่เราจับได้ซึ่งตอนนี้เราเข้าใจอยู่แล้วว่าตลาดใหญ่ที่สุดนั่นคือจีนและผลผลิตที่เขาต้องการมากที่สุดนั่นคือมันหูเขียว80 กรัมขึ้นไปซึ่งมันก็คือ 4A 5A 6A ที่ตลาดมีความนิยมสูงสุดและกลุ่มราคาขายมันใกล้เคียงกันหมดแค่เซกเมนต์หรือแยกตรงนี้มาขายให้ได้ก่อนเกษตรกรภาคตะวันออกปีนี้67เนี่ยคัดมันหูเขียว80 กรัมแล้วยกมือว่าฉันขายมันหูเขียว80 กรัมเนี่ยผมเชื่อว่าคนแย่งไปซื้อแน่นอนคุณเขาเรียกว่าอะไรคุณอยู่ที่ไหนก็มีคนอยากได้แต่คราวนี้ราคามันจะต่ำสูงจากกันนิดหน่อยมันอยู่ที่ว่าคู่ค้าคุณเป็นใครคุณก็แค่หาคู่ค้าที่มันเหมาะสมกับคุณเช่นคุณสมมติขายราคาอาจจะ120ไปขายอีกเจ้าหนึ่งอาจจะได้130ก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่าด้วยซ้ำแต่อย่างน้อยมันมีราคาพื้นฐานว่าไม่ต่ำ100แน่นอนสมมตินะครับผมสมมติราคานะแต่ผมไม่อยากให้โฟกัสราคานะผมอยากให้โฟกัสที่ว่าถ้าเราสามารถขายแบบมีคุณภาพได้ราคามันจะมาเองไม่ใช่แค่ผลิตให้มีคุณภาพแต่การขายต้องขายอย่างมีคุณภาพอย่างเงี้ยปัญหาจะไม่เกิดซึ่งมันมีกลุ่มหลายๆกลุ่มผมอันนั้นเขายกตัวอย่างนะ CMP NMP ที่เป็นการรวมกลุ่มกันกลุ่มเนี้ยเขาพูดเลยคอนเซปต์เขาคือเขาไม่มีปัญหาเรื่องราคามังคุดเพราะราคาเขานี่โอ้โหดาวอังคารเลยอรสาเปิด100ของเขาขาย150นี่หนักกว่าอรสาอีกเขามีคนมาแย่งผมไปแย่งยังได้บ้างไม่ได้บ้างเลยคืออันเนี้ยเขาชัดเจนเรื่องของการทำเกรดนะครับเขาก็กำลังจะขยายวงของเขาให้มันไปต่อในฝั่งของเกษตรกรซึ่งพอไปดูมวลรวมของราคาเฉลี่ยทั้งปีแล้วเขาดีกว่าคนขายข้างทางแน่นอนซึ่งอันเนี้ยเป็นความสำเร็จของพวกเขาซึ่งมันมีตัวอย่างให้เห็นชัดแต่ความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่ว่าคุณจะผลิตอะไรก็ได้แล้วถึงเวลาก็เอาไปขายคัดเกรดแล้วบอกจะได้มันต้องตั้งแต่คุณดูแลคุณใส่ปุ๋ยคุณดูแลพ่นยาเก็บเกี่ยวคือมันต้องทำกันเป็นกลุ่มเนาะทำคนเดียวมันอาจจะเหนื่อยหรือความสำเร็จมันอาจจะช้าแต่ถ้ารวมกลุ่มกันทำเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้ได้คราวนี้เมื่อมีคนทำแบบนี้ได้เนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยก็พยายามรวมกลุ่มกันเพื่อซัพพอร์ตคนเหล่านี้ปีนี้มาสด้าเองเนี่ยนะครับสมาคมการค้ายุคใหม่เนี่ยแล้วก็อรสาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็นสมาชิกเนี่ยเราพยายามรวบรวมเพื่อนๆที่มีวิสัยทัศน์เดียวกันและอยากได้ของคุณภาพเหมือนกันอยากทำแบรนด์คุณภาพเหมือนกันจะประกาศราคารับซื้อมันหูเขียว80 กรัมเพื่อให้เกษตรกรมีเป้าที่มีราคาที่ชัดเจนเราจะประกาศราคาเนี้ยทุกวันนะครับซึ่งจะมีราคาพื้นฐานเช่นสมมุติว่ามันหูเขียว80 กรัมประกาศโดยสมาคมออกมา100 บาทเนี่ยอรสาจะประกาศ110 120ก็เรื่องของอรสาคือแต่ไม่ต่ำ100แน่เพื่อมีเป้าให้เกษตรกรเนี่ยมีหลักในการที่จะขายอย่างมีคุณภาพเมื่อทุกคนเนี่ยดิเมนชันมันไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ทำเรื่องคุณภาพพูดถึงเรื่องคุณภาพทิศทางคุณภาพราคาไม่มีตกต่ำแล้วครับเบอร์มันค้ำอยู่ขนาดนี้ไอ้เบอร์รองมันจะตกขนาดไหนมันตกก็ตกไม่มากหรอกแล้วมันก็จะทำให้อย่างพี่ต่อเนี่ยที่ทำแปรรูปเนี่ยไอ้ของที่มันไม่ได้ต้องไปยุ่งกับมันสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นด้วยสามารถมีจำแนกประเภทเช่นมันคุดดำพี่ต่อก็มีแหล่งที่จะไปรับแล้วก็มาขายได้ด้วยเอามาแปรรูปต่อได้ด้วยคนที่ทำตลาดยุโรปเช่นเบอร์จิ๋วตลาดญี่ปุ่นเบอร์จิ๋วอย่างเงี้ย75 กรัมก็ทำได้ด้วยคนที่ทำตลาดเบอร์ไลน์จะไปอินเดียหรือจะไปตะวันออกกลางก็ทำได้ด้วยเสร็จไอ้ตลาดพวกเนี้ยคนซื้อเนี่ยเขาสามารถไปซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้โดยไม่ต้องมาคัดหัวไปขายที่อื่นคัดหางไปขายที่อื่นเขาได้ตรงที่เขาอยากจะได้เลยลดต้นทุนลดค่าขนส่งลดการจัดการทุกอย่างหมดเขากล้าใส่ราคาเพิ่มแน่นอนนึกออกไหมครับนี่คือหลักการที่มันจะทำให้เกิดขึ้นได้ซึ่งมีคนทำได้แล้วไม่ใช่ว่าผมพูดแล้วมันทำได้ผมก็มีพาร์ทเนอร์ชาวสวนที่ทำกับผมได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะมองว่าอันนี้แหละคือหลักสำคัญที่เราผลิตของคุณภาพแต่ขายก็ต้องขายแบบมีคุณภาพด้วยและเข้าใจว่าตลาดเนี่ยต้องการอะไรไม่ใช่ฉันผลิตอะไรมาฉันอยากขายตามสะดวกของฉันมันก็จะได้ราคาที่ตามสะดวกครับ ครับ
ก็คงต้องหาคนที่ศีลเสมอกันนะที่มาทำงานร่วมกันแบบนี้นะพี่ว่าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ก๊อตพูดเนี่ยครับที่บอกว่าอรสาเนี่ยพี่ถามหน่อยว่าเป็น wholesale brand หรือเป็น retail brand อย่างนี้ครับแบรนด์ของเราเนี่ยอรสาเนี่ยคือชื่อของบริษัทในไทยเนาะอรสาคือโรงงานรับจ้างโรงงานผลิตนะครับแต่แบรนด์จริงๆของเราที่ทำตลาดในจีนน่ะเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะชื่อแบรนด์ว่าหวนก้วนครับชื่อแปลเป็นไทยว่าแบรนด์มงกุฎนะครับแบรนด์มงกุฎเนี่ยเป็นตลาดที่อยู่ในตลาดค้าส่งอย่างเจียงหนานอย่างเกาไปเตี้ยนอย่างเซินหยางอย่างเจียซิงอย่างเซี่ยงไฮ้เนี่ยพวกนี้คือตลาดที่เป็นตลาดแบบ B2B แต่ตลาดที่เป็น B2C เนี่ยเราก็มีนโยบายที่กำลังทำอยู่ซึ่งอย่างจะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีแพ็กเกจจิ้งใหม่ๆออกมาจะมีวิธีการไปทำตลาดอย่างเช่นตอนนี้เราเปิดบริษัทอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับเราจะทำแบบ B2C กับลูกคนเอเชียในออสเตรเลียเรามีแผนจะไปญี่ปุ่นนะครับเราก็จะตอนนี้เราคุยกับผู้ว่าเมืองหนึ่งแล้วกันที่ญี่ปุ่นไว้แล้วว่าเราจะทำบาร์เตอร์กันสินค้านำเข้าแล้วส่งออกเราก็จะไปฝังคนของเราแบบนั้นเหมือนอย่างที่จีนทำไมอรสาทำได้แบบนี้เพราะว่าเราไปฝังคนของเราไว้ที่นั่นเรามีคนไทยเรามีมาร์เก็ตติ้งของเราดูแลอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งโอเคส่วนหนึ่งมันก็เราได้ความโอกาสที่โชคดีที่พ่อแม่รับจ้างผลิตมาตั้ง20ปี30ปีเราก็ได้ไปยืนขายในตลาดเรามีความสัมพันธ์เราสร้างสัมพันธ์เราสร้าง relationship อันนี้ที่ผมบอกครับอันนี้คือ value asset มันมากกว่ากระดาษที่เราเรียกว่าเงินซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เรา sustain หรือความยั่งยืนดังนั้นธุรกิจอรสาเนี่ยบอกได้เลยว่ามังคุดยี่ห้อหวนก้วนเนี่ยเอาส่งไปขายกี่ตู้ก็มีคนซื้อเนี่ยครับตรงเนี้ยพี่ถึงบอกว่าอยากให้พอมันเป็นตัวมงกุฎเนี่ยอยากให้ขยับขึ้นไปอีกนะครับทุกคนนะเราทุกวันนี้เนี่ยครับแม้กระทั่งทุเรียนเนี่ยเราแค่เป็นคนส่งของนะเราไม่ได้เป็นคนขายของเลยมันไปจบที่ตลาดรีทิลมันเป็นจบที่ตรงขายส่งเท่านั้นเอง B2B แล้วพอถึงคนที่กินเอาของเข้าปากอะเขาไม่เคยรู้เลยว่าของพวกนี้มันคือแบรนด์ไทยเพราะฉะนั้นสิ่งไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมังคุดก็ตามเนี่ยครับพี่บอกว่าก็ต้องผลักขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปให้เป็นรีเทลแบรนด์รีเทลแบรนด์คือแบรนด์ค้าปลีกไม่ใช่แบรนด์ค้าส่งพอจบที่แบรนด์ค้าส่งเราไม่รู้ว่าเขาเอาเราไปปู้ยี่ปู้ยำแบบไหนเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นยาที่ดีที่มากคือมังคุดยี่ห้อสมมุติยี่ห้อมงกุฎเนี่ยนะครับจากจันทบุรีเนี่ยต้องเป็นยี่ห้อมงกุฎไปจนถึงปากของคนจีนไม่ใช่ไปโดนตัดตอนแล้วไปใส่กล่องเป็นยี่ห้อแหวนทองเป็นยี่ห้อมังขามแกงอะไรต่างๆเงี้ยไม่เอาทุเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับมันจะทำให้นั่นคือภูมิคุ้มกันที่สำคัญเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งแต่เราต้องเป็นที่รักของคนที่อยู่ในตลาดนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะที่หนึ่งเนี่ยมันคือปริมาณแต่ที่รักเนี่ยมันคือคุณค่าของแบบนี้ครับเราต้องสร้างผมเนี่ยอาจจะพูดในมุมของคนสร้างแบรนด์ของมาร์เก็ตเตอร์แต่สิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยกำลังแบบว่าถกเถียงอยู่ในสงครามกันเนี่ยมันคือสงครามของมันนี่เกมมากๆเลยแล้วก็มันไม่ไนซ์เลยอ่ะกับการที่เอาของกินของที่คุณค่าขนาดนี้เนี่ยมาเล่นแบบนี้นะครับเราต้องหาคนที่มีจริตชีวิตเดียวกันจริตธุรกิจเหมือนกันแล้วก็ต้องยอมที่จะปล่อยให้คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เขาล้มหายตายจากไปตามความคิดของเขาบางทีมันอาจจะต้องมีความขยี้ใจนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเหลือเขาเรียกว่า social selection สังคมก็จะคัดกรองคนคุณภาพให้เหลือเองต่อไปในอนาคตครับก็อันนี้เป็นในมุมของแล้วต้องถามพี่ปุ้ยอีกนิดนึงนั่งหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะหลับนะครับแล้วในมุมของคนสวนนะพี่ปุ้ยเราคิดว่าอย่างที่เดี๋ยวพี่ต่อพี่หรือเราคุยกันมาเนี่ยว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยทิศทางของการในมุมของคนสวนแล้วกันว่าแต่สมาคมมังคุดด้วยว่าทิศทางในการพัฒนาคุณภาพของมังคุดเนี่ยเราจะมีโอกาสพัฒนาไปเพื่อตอบโจทย์ตลาดอย่างที่ทั้งพี่ต่อพูดหรือทั้งพี่ก๊อตพูดเนี่ยมีพอจะเป็นไปได้ไหมครับพี่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรามานั่งคุยกันจับมือกันว่าสมมติว่าถ้าพ่อค้าบอกว่าพี่ปุ้ยครับ80 กรัมหมูเขียวเนี่ยพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราทำจริงๆเราไม่ตัดเรื่องผลผลิตเพราะผมต้องพูดนี้ฮะอย่างผมทำทุเรียนเนี่ยทุเรียนผมพูดเทียบกับมังคุดเนี่ยผมว่าองค์ความรู้ในการทำทุเรียนกับมังคุดเนี่ยมันมีองค์ความรู้ต่างกันมากนะครับทุกวันนี้เราหาองค์ความรู้ในการทำทุเรียนเนี่ยว่าอย่างตัวอย่างปีนี้ทุเรียนทำยากทุกคนทำทุเรียนจะรู้ว่าปีนี้
มันโหดมาก คนสวนพยายามหาโน้ตฮาวหรือหาความรู้เข้ามาเพื่อแก้ปัญหา เพื่อทำให้การผลิตของเขาเนี่ยไม่สะดุดหรือไปต่อได้ ปีนี้เป็นปีผมจะใช้คำพูดนี้ว่าปีนี้เป็นปีที่ผมใช้ความรู้ในการขายของเพราะผมทำร้านปุ๋ยด้วยครับขายของเยอะมากหาความรู้ต่างๆทั้งเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเรื่อง VPD เรื่องค่าแรงดันอากาศเรื่องนู่นนี่นั่นไม่สนใจเรื่องแพนสเตทเรากลับมาหาความรู้พวกนี้หมดเลยเพราะเราเชื่อว่าวันนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันสามารถทำให้คนสวนใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้ธาตุอาหารใช้การจัดการเนี่ยทำให้ผลผลิตมันออกมาได้แต่กับมังคุดเราไม่เห็นแบบนี้ผมต้องพูดตรงๆผมไม่เห็นแบบนี้นะครับเรายังพี่ปุ้ยยังพูดเลยว่าเรายังใช้อากาศเป็นตัวแปรเรายังต้องอาศัยความชำนาญซึ่งถ้าเราใช้ความชำนาญเนี่ยความชำนาญแต่ละคนไม่เท่ากันครับแต่ถ้าเราใช้ความรู้เนี่ยความรู้มันสามารถทำให้คนเท่ากันได้อย่างน้อยมันมีหลักมันมีเกณฑ์จะอาจารย์ไหนพูดมันก็จะมีหลักเหมือนกันแต่แค่แตกต่างกันสิ่งที่ผมพูดวันนี้คือผมก็ต้องพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยเห็นการพัฒนาการผลิตมังคุดครับวันนี้เลยผมต้องพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยเห็นโน้ตฮาวการผลิตมังคุดผมพูดตรงๆอย่างนี้อย่างสมมติว่าการแก้ผิวลายของมังคุดเนี่ยผมขายของหน้าร้านนะครับทุกคนจะมาหาอาบาไปพ่นเพี้ยไฟอยู่เลยทั้งที่วันเนี้ยยาเพี้ยไฟมีเป็น10 กลุ่มพัฒนาอัปเดตยามาใหม่ๆหรือจะพ่นมังคุดให้หูเขียวจะพ่นแค่แมกนีเซียมอย่างเดียวทั้งที่องค์ประกอบในการทำให้พืชเขียวพืชพัฒนาเนี่ยมันมีเยอะมากแต่เราไม่เห็นอย่างนี้กับมังคุดเรามีแต่ทุเรียนเรามีเต็มหมดเลยนะทั้งงานวิจัยทั้งงานต่างๆที่อาจารย์มหาลัยเลยเนี่ยเรามีหมดเลยเราเคยมานั่งคุยกันไหมว่าเฮ้ยมังคุดเนี่ยค่า VPD ธาตุอาหารที่เขาต้องการจริงๆเท่าไหร่อันนี้ต้องพูดกับผมไม่ทราบนะครับอาจจะมีแต่ผมไม่ทราบเราเคยมีมานั่งคำนวณไหมว่าจะทำให้มังคุดออกดอกดีเนี่ยปริมาณความต้องการธาตุอาหารของเขาเนี่ยเท่าไหร่หรือฉันไม่รู้แหละฉันก็ใส่ปุ๋ยไปรอบเดียวใส่8-24ไปรอบเดียวแล้วเจอไอ้ทีคือช่วงดอกจะทำยังไงไม่ให้จะแก้มังคุดให้เป็นนกแก้วเป็นไฟเลี้ยวได้เราไม่ค่อยเห็นโน้ตฮาวความรู้มังคุดแบบนี้แบบจริงจังนะครับผมใช้คำว่าจริงจังไม่นับโพสต์ตามเฟซนะอันนั้นผมไม่นับแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะพัฒนาไปได้แล้วเพื่อที่อะไรครับเพราะวันนี้เทคโนโลยีการผลิตต้องยอมรับว่าเราจะฝ่าวิกฤตได้เนี่ยปีนี้ทุเรียนฝ่าวิกฤตกันได้ก็ด้วยความรู้นี่แหละครับจริงไหมครับสารพัดเพจเลยผมก็เป็นเพจควายดำผมก็หาความรู้มาเพื่อเอามาถ่ายทอดให้กับคนสวนทุเรียนว่าพี่มันต้องอย่างนี้แต่มังคุดเราไม่เห็นนะแล้วเราจะแก้วิกฤตยังไงได้พี่ปุ้ยอย่างนี้ในฐานะคนทำงานสมาคมแล้วกันถามคำถามนี้แล้วกันครับก็วิเองก็จริงๆพูดถึงคนที่ทำมังคุดตอนนี้คือก็ยังยืนยันว่าเราไม่ได้เอาตัวเงินเป็นหลักซะทีเดียวเพราะถ้าเอาตัวเงินเป็นหลักซะทีเดียวป่านนี้เป็นทุเรียนไปแล้วค่ะถึงแม้แต่ที่สวนเองเนี่ยตั้งแต่เมื่อโค่นยางออกเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วก็มีคนมาพูดว่าอุ้ยสวนแกดินดีติดแม่น้ำจันทร์แล้วก็เรียบเลยมันควรจะเป็นทุเรียนครับแต่เมื่อเรามองถึงปัญหาของทุเรียนเนี่ยซึ่งปุ้ยไม่ได้เก่งเรื่องการเกษตรเราก็ยังมองว่าเรามีความถนัดเรื่องมังคุดมากกว่าแล้วเราก็เลือกปลูกมังคุดตามความถนัดของเราด้วยนะคะอันนี้ก็ยังยืนยันว่าคนที่ทำมังคุดอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งแต่เรารู้สึกว่าเมื่อเราตั้งใจทำในสิ่งที่เราถนัดแล้วตั้งใจผลิตตั้งใจทำคุณภาพแล้วเราก็ควรจะได้ความสมเหตุสมผลในรายได้ที่เราควรได้นะคะอันนี้ก็คือแก้ต่างให้คนสวนมังคุดด้วยทีนี้พูดถึงเรื่องการผลิตมังคุดเนี่ยความยากจริงๆเรามองว่าความยากก็คือเสน่ห์ของมันค่ะคือความยากของมันก็คือจุดแข็งของมันที่ใครจะก้าวเข้ามาสู่วงการมังคุดเนี่ยเขาจะต้องศึกษาอย่างจริงจังด้วยความออกดอกยากความเป็นการไม่ตอบสนองสิ่งกระตุ้นหรือทำความอะไรของมันตอนนี้ปัญหาของมันทุกวันนี้คือคนที่จะก้าวเข้าวงการมังคุดเนี่ยน้อยมากนะรายใหม่ๆนะคะในการปลูกอันนี้ก็ยังมองว่ามันก็เป็นจุดแข็งของคนที่ยังมีสวนมังคุดอยู่ค่ะคือความยากของมังคุดเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยพูดอากาศโดยรวมหลัก
เราก็แบ่งเป็นลานิญญาเอลินโยเราก็จะเห็นความชัดของมันก็คือ เมื่อเป็นลานิญญาเนี่ยความชื้นสูงและอุณหภูมิต่ำค่อนข้างหนาวการจัดการของมังคุดเนี่ยก็อย่างหนึ่งสิ่งที่เราทำในปีลานิญญาเราจะไปทำในปีแล้งอย่างปีเนี้ยก็ไม่ได้มันตอบสนองต่อการกระตุ้นไม่เหมือนกันการให้น้ำเนี่ยถ้าลานิญญาเนี่ยอากาศแห้งๆเอลนิโญเนี่ยอากาศแห้งๆเนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องกระตุ้นมากเราหาจังหวะอากาศความกดสูงแล้วเราก็ส่งน้ำมันก็ออกดอกได้แต่ในความเป็นลานิญญาความชื้นมันออกดอกยากกว่าคือการกระทำของแต่ละปีเนี่ยคนสวนจะต้องปรับตัวตามสภาพอากาศเช่นกันอย่างปีที่แล้วเนี่ยโซนแสลงเมืองแหลมสิงห์ออกดีมากเลยปีนี้กลับไม่ออกทั้งที่ใบเขารัดก่อนโซนกระทิงซึ่งเราก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ในสิ่งที่เขาทำเมื่อปีที่แล้วเขาก็มาทำในปีนี้มันกลับตอบสนองไม่เหมือนกันค่ะโซนคิชกูฏปีนี้อาจจะเป็นความโชคดีหลับหูหลับตาให้น้ำก็ออกคืออันเนี้ยมันบางทีเราแต่การจัดการเนี่ยก็ยังมองว่าความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยก็ยังสำคัญแต่เนื่องจากมังคุดเนี่ยเราเจ็บมา3 ปีแล้วทุนของคนทำสวนมังคุดค่อนข้างน้อยแล้วปีนี้ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยจะบอกว่าเราเตรียมได้ระดับหนึ่งแต่การเตรียมให้มันสมบูรณ์มากๆเนี่ยคือด้วยทุนของเขาด้วยค่ะแล้วก็ยังคือการพัฒนาเนี่ยก็ยังมีหลายหน่วยงานที่ทำสวพ.ก็ช่วยวทุกคนช่วยเรื่องการจัดการธาตุอาหารซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าสวนมังคุดเนี่ยปุ๋ยสูตร824ค่อนข้างจะไม่ใส่กันละก็จะเป็นสูตรที่อาจารย์สุมิตาแนะนำก็จะเป็น15 5 25 25 10 20อะไรอย่างเงี้ยคือหน้าท้ายมีตัวกลางนิดหน่อยแล้วก็ค่อนข้างปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะยังชมว่าเกษตรกรสมัยเนี้ยเก่งผลิตตามความต้องการของตลาดให้มากที่สุดค่ะแล้วก็คือถามว่างานวิจัยอย่างถามว่าทำไมต้องอบาคือเนื่องจากอธิบายในความเป็นกลุ่มด้วยคือเนื่องจากสวนมังคุดเนี่ยเราใช้สารเคมีค่อนข้างน้อยช่วงการใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าคือทุเรียนเนี่ยเราต้องดูแลรอบใบการทิ้งสารเคมีต่างๆเนี่ยมันต้องทำทั้งปีแต่มังคุดเนี่ยเราใช้สารเคมีแค่1รัดใบอ่อนรักษาใบฉีด1บางครั้งรอบเดียวอยู่ละแล้วก็มาใช้อีกทีนึงเนี่ยก็เมื่อออกลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอบาเนี่ยก็ได้แล้วเพราะเราไม่ได้ใช้แบบว่าพั่มเพื่อทั้งปีค่ะแล้วก็คืออบาถ้าคนใช้ให้ถูกจังหวะและสลับยาเนี่ยคืออบาเขาจะเป็นกลุ่มที่เป็นตัวเดียวโดดๆเนาะมันสามารถสลับกับตัวอื่นได้และราคาย่อมเยาอันนี้ก็คือยังยืนยันว่ามันก็ยังเป็นยาสามัญประจำบ้านของมังคุดนะคะคือที่คุยตลอดนี้ไม่ได้หมายความคือจะบอกจะหาว่าเราไปแต่เราแค่รู้สึกว่าเราพูดจากมุมมองคนที่เราเห็นเกษตรกรที่มาหาเราว่าคือผมมีความรู้สึกว่าเราเดี๋ยวพี่ปุ้ยพูดเลยว่าเราพึ่งพาธรรมชาติเยอะไปหมายถึงว่าอยู่กันเป็นปกติครับแต่ทีนี้ถ้าเรามองในมุมของปีที่มันเราอยากให้เขาเรียกคุณภาพผลผลิตของเราเนี่ยมันเสมอหรือมันคืออย่างนี้มันไม่นี่อันนี้เป็นมุมที่ผู้ประกอบการคอนเซิร์นเหมือนกันนะหมายถึงว่าวิตกกังวลค่อนข้างสูงเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือถ้าเราไม่สามารถคอนโทรลปัจจัยการผลิตหรือผลผลิตได้การทำการตลาดเนี่ยก็ยากยกตัวอย่างเช่นบางตลาดเนี่ยอย่างเช่นคุณมนนะครับคนนี้คุณมนมาแล้วนายกสมาคมมาฟตายกมือหน่อยครับอย่างคุณมนเนี่ยเขาทำตลาดใหม่ๆเช่นตลาดเกาหลีตลาดไต้หวันตลาดที่เป็นตลาดที่ไม่ใช่จีนเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะต้องไปทำคอนแทคกับตลาดพวกนี้คือการกำหนดปริมาณการกำหนดคุณภาพแต่เมื่อจากสารตั้งต้นหรือผู้ผลิตหรือแม้กระทั่งชาวสวนเองเนี่ยไม่สามารถ
ที่จะคอนโทรลมันได้อยู่ในระดับหนึ่งนะผมเข้าใจว่าทุกอย่างอ่ะเราทำสินค้าเกษตรอ่ะปัจจัยมันอยู่ที่ดินฟ้าอากาศเกิน 50% อยู่ละที่จะทำให้เราได้อะไรหรือไม่ได้แต่อย่างน้อยมันต้องมีหลักอันนึงที่ให้เรารู้สึกว่ามันคอนโทรลได้บ้างดังนั้นเนี่ยอย่างที่เราอยากจะรู้ก็คือว่ามันมีตรงไหนที่เป็นการรวบรวมความรู้หรือการให้ข้อมูลหรือมีการแชร์หรือการคือว่าเป็นที่ปรึกษาได้ในแง่ของชาวสวนมังคุดนะครับผมว่ายังไม่เห็นภาพนี้ในมุมที่ถามเนี่ยถามในความเป็นองค์กรเนาะสมาคมมังคุดไทยมีแผนในการที่จะเป็นองค์กรที่จะให้ความรู้หรือเป็นศูนย์ความรู้หรืออัปเดตสถานการณ์สิ่งเหล่านี้ในแง่ของการผลิตได้ไหมกับ2ที่ถามไปว่าในแง่ของการผลิตที่มีคุณภาพไปแล้วเนี่ยการขายที่มีคุณภาพอย่างมันหูเขียว80 กรัมเนี่ยในฝั่งของสมาคมหรือเกษตรกรรับได้ไหมที่จะทำแบบนี้ทำเรื่องคุณภาพเพื่อที่เราจะต่อยอดให้ตลาดคุณภาพมันมากขึ้นหรือจะผลิตผู้ส่งออกให้มากขึ้นมันมีคำถามกลับไปกลับมานะว่าตลาดเนี่ยใครเป็นคนกำหนดหรือตลาดใครเป็นคนสร้างคนส่วนใหญ่พอพูดถึงตลาดเนี่ยก็จะคิดว่าตลาดเนี่ยเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าหรือเกิดจากผู้ประกอบการหรือเกิดจากจีนหรือตลาดเป็นคนกำหนดมาหรือสร้างมาแต่จริงๆตลาดเกิดจากผู้ผลิตนะครับเพราะอะไรถ้าวันนี้เราแยกเกรดของสินค้าได้ว่า80 กรัมมันหูเขียวขึ้นไปเนี่ยมันคือจีนเวลาเขามาซื้อเขาก็มาซื้อจีนแล้วเราแยกลายหูเขียว80 กรัมได้ว่านี่คือชั้นแยกเนี่ยอันนี้อินเดียอยากได้ตะวันออกกลางเขาก็มาซื้อได้แล้วพอเกิดการแข่งขันเดี๋ยวราคามันจะเกิดแต่ทุกวันนี้ไอ้ตลาดเช่นเกาหลีญี่ปุ่นสมมติอาจจะไปญี่ปุ่นเอาอะไรญี่ปุ่นเอา70 กรัมไม่เกิน80 กรัมตัดหัวตัดหางเอากลางอย่างเดียวถามว่าแล้วเขาจะมาซื้อชาวสวนได้ไหมเขาลงไปซื้อในฟาร์มได้ไหมไม่ได้แล้วไอ้หัวหางเขาเอาไปไหนเขาต้องมาเล่ขายข้างนอกเขาจัดการไม่ได้เขาเลยเกิดตลาดญี่ปุ่นไม่ได้แบบจริงจังดังนั้นตลาดย้ำนะครับเกิดจากผู้ผลิตนะครับถ้าผู้ผลิตสามารถแยกตลาดได้ชัดเจนมันจะเกิดผู้เล่นใหม่ๆเกิดขึ้นมามันจะเกิดแปรรูปอีกเยอะเลยทีเดียวแล้วมันจะเกิดตลาดที่เราไม่เคยเห็นอีกเยอะเลยเพราะว่ามันมีความต้องการนั้นแต่เขาซอร์ซิ่งไม่ได้เขาหาคนทำให้เขาไม่ได้เยอะเลยดังนั้นเนี่ยตลาดเกิดจากผู้ผลิตนะครับเราต้องเข้าใจว่าตลาดต้องการอะไรแล้วเราแยกขายให้เป็นอันนี้ก็ต้องกลับมาถามพี่แล้วแต่พี่ต่อเลยไม่พี่ต่องงตลาดเกิดจากผู้ผลิตหรือตลาดเกิดจากผู้บริโภค80มันหูเขียวเกิดจากใครเป็นคนกำหนดจริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าการที่จะจีนกินอย่างนั้นเกาหลีกินอย่างนี้เนี่ยมันคือผู้บริโภคกำหนดแล้วผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตที่จะตอบสนองผู้บริโภคที่ต้องการผู้ขายเป็นผู้มาสร้างความละเอียดและก็ประณีตเพื่อนำไปสู่ผู้บริโภคนะครับและพี่ก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ผู้ผลิตเนี่ยสามารถที่จะตอบได้ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยในสัดส่วนสมมติมันหูเขียว80มันมีอยู่ประมาณแค่20% ที่เหลือเนี่ยอีก 70% เป็นไซส์กลางและที่เหลืออีก 10% เนี่ยเป็นไซส์แบบดอกอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับกำหนดได้ว่าถ้าของมันมีแบบนี้แต่ถ้าหากว่าตลาดเขาเท่าที่กำหนดได้คือเราก็ต้องรู้ว่าตลาดเนี่ยเขาต้องการแบบนี้กับไซส์นี้ทำไมถึงญี่ปุ่นถึงเอาแต่บนและล่างไม่เอาตรงกลางมันก็ต้องมีเหตุผลถ้าถามผมย้อนกลับไปเลยประชุมล่าสุดนะครับประชุมล่าสุดเรื่องตลาดญี่ปุ่นมีทูตพาณิชย์จากญี่ปุ่นเข้ามาผมก็ชุนกับพาณิชย์จังหวัดทูตญี่ปุ่นทูตพาณิชย์ญี่ปุ่นบอกว่าสมาคมเข้าด้วยบอกว่าอยากได้ราคามังคุดไปญี่ปุ่นราคา50 บาท60 บาทฟังอย่างนี้รู้สึกเลยก็ไม่ต้องกินแล้วจะไปทำไมวะก็ไม่ต้องกินไงแล้วเอาแค่80 กรัม75ถึง80 กรัมเกินกว่านี้ก็ไม่เอาต่ำกว่านี้ก็ไม่เอาจะไปทำไมวะก็ไม่ไปสิ่งที่ผมพูดย้อนกลับไปคืออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตลาดญี่ปุ่นเกิดการแข่งขันต่ำการแข่งขันต่ำคือเราไม่สร้างผู้ประกอบการไปแข่งกันในตลาดญี่ปุ่นเราปล่อยให้มันโดมิเนตโดยคนกลุ่มบางกลุ่มแล้วมันน้อยจนเกินไปไม่เหมือนจีนที่มีหลากหลายถ้าเราไปคุณหมิงนิยมกินกากอย่างเงี้ยคุณก็ทำตลาดไปแต่คราวนี้ตลาดญี่ปุ่นมันมีผู้เล่นน้อยแล้วคุณไปบอกว่าเขาจะเอาคือวันนี้ถ้าเกิดคุณสนับสนุนแล้วคุณแยกเกรดชัดเจนตั้งแต่ออกจากสวนหรือออกจากกลุ่มคุณเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้เล่นที่พร้อมจะไปลบมีนักรบใหม่เฮ้ยผมสนิทกับเมืองนี้ผมเคยไปเรียนมาผมมีเพื่อนเยอะมากเลยในมหาลัยผมอยากขอส่งออกเครื่องบินไปขายได้ไหมแล้วผมไม่บอกมันว่ากินผิวลายหน่อยแต่ญี่ปุ่นก็ไม่ไปใช่ไหม
ไป อ้าวแล้วไปทำไมอ่ะ ไม่ใช่ วันนี้เราคุยกับคนกลุ่มเดียวไง เพราะเราไม่สร้างนักรบไง ไม่ใช่แต่ว่าทุกวันนี้ตอนนี้ขายญี่ปุ่นป่ะ ผมตอนนี้เหรอ อ่า ผมเป็นซอร์ซิ่งเฉย อ่า ๆแต่จะเอา75 กรัมไม่เกิน 80 กรัมเอาตรงกลางอย่างเดียว ถามว่าชาวสวนไปขายได้ไหม เราก็ไม่ขายให้เขา แต่ผมอยากสร้างตลาดไงผมสร้างตลาดได้ชาวสวนได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมสามารถซื้อจากเกษตรกรโดย 80 กรัมมันเกี่ยวขึ้นไปเนี่ยมันคือไปจีนผมทำราคาได้อยู่แล้วต่ำกว่า 80 กรัมอ่ะคัดมาให้ผมอ่ะอาจจะได้ราคาไม่ดีในวันนี้ แต่ถ้าเกิดผมทำตลาดญี่ปุ่นสำเร็จ แล้วผมบอกว่าอันเนี้ยดีแล้วผมไปทำตลาด แล้วผมอาจจะทำตัวลายเพิ่มด้วยก็ได้เพราะจีนผมไม่สนใจแล้วผมมีที่ขายแล้วผมไปทำลายเพิ่มก็ได้ผมไปทำมันหูแดงด้วยก็ได้สุดท้ายผมทำให้จีนติดใจ แล้วก็บอกว่าเอ้ยมันหูแดงอร่อยที่สุดสมมุตินะผมไปสร้างแบรนด์สร้างตลาดได้ มันหูแดงราคาขยับอาจจะไม่เท่ามันหูเขียวหรอกขยับจาก30 บาทมาเป็น60 บาทถามว่ามวลรวมของราคาเฉลี่ยของชาวสวนดีขึ้นไหมดีขึ้น แล้วญี่ปุ่นนี่เขาตกลงเขาเอาตรงกลางไปให้เขาก็เลยโอเค วันนี้อย่างนี้วันนี้ถ้าเกิดพูดกับทูตพาณิชย์ที่อยู่ที่เกษตรที่ทูตพาณิชย์ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่า 75 ถึง 80 กลางๆไม่เอาใหญ่กว่านี้ไม่เอาเล็กกว่านี้ราคา 5-60 ใช่ไหม เขาพูดอย่างนี้อันนี้ต้องถามพี่ไม่ได้เข้าประชุม ไม่ได้ไปโอเค อ่ะผมฟังอย่างนี้ผมเลยบอกว่าก็เพราะวันนี้เราไม่สร้างนักรบไปรบไงไม่สร้างแบรนด์ไม่สร้างการแข่งขันไงเราต้องออกไปสร้างนักรบไงดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าผู้ผลิตไม่เข้าใจแล้วไม่ช่วยกันสร้างนักรบเนี่ยที่จะออกไปสู้รบจะออกไปคือชาวเกษตรกรเอาพูดง่ายเกษตรกรไม่ต้องแพ็คมังคุดเองใส่ถุงแล้วไปเข้าห้างแล้วรอเครดิตเทอม45 วันทำได้ไหมทำไม่ได้หรอกเราแบ่งกำไรให้กับคนนักรบพวกนี้ที่เขาจะไปแบกความเสี่ยงให้เราเขาจะต้องไปเสี่ยงกับการขนส่งเขาต้องไปเสี่ยงกับการทำการตลาดเนี่ยแล้วเราสร้างให้เขาหน่อยช่วยเขาหน่อยแต่เราขายเทเอาไปมั่วกันเองไว้มึงไปทำไงตลาดมันก็ไม่เกิดไงครับเพราะตลาดมันไม่เกิดเนี่ยแล้วเราก็มาโทษว่าพอมันพังเนี่ยเพราะว่ามีตลาดจีนตลาดเดียวก็มันมีตลาดจีนตลาดเดียวที่มั่วได้ทุกวันนี้ไงตลาดอื่นเขามั่วกับเราไม่ได้ไง นิดนึงเรื่องตลาดญี่ปุ่นคือเนื่องจากคือความเข้าใจเราเนาะเมื่อก่อนเราก็ทำของส่งญี่ปุ่นเหมือนกันเนื่องจากกติกาการส่งญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากมันก็ทำให้เกิดผู้ประกอบการน้อยแต่ว่าเนื่องจากปีที่แล้วเขาเพิ่งปรับเปลี่ยนกฎกติกาการนำเข้าใหม่อันนี้ก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสของผู้เล่นรายใหม่ๆซึ่งมันง่ายขึ้นซึ่งทางไทยเราเองเราพยายามต่อสู้ดิ้นรนเรื่องแมลงวันทองในมังคุดกันมาหลายปีจนกระทั่งเขายอมเปลี่ยนกติกาการนำเข้าขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ปีนี้อาจจะมีผู้เล่นรายใหม่ๆส่งญี่ปุ่นส่งไต้หวันเยอะขึ้นค่ะ ครับ เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงเดี๋ยวจะผ่านประเด็นนี้แต่กติกาใหม่เนี่ยมันเพิ่มปมใหม่ขึ้นมาถูกต้องไหมต้องพูดให้จบเพราะว่าปมใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาคือมังคุดถ้าแตกแล้วแม้แต่ลูกเดียวชิปเมนต์นั้นทั้งชิปทิ้งครับ โอ้ สร้างกติกาใหม่แต่แฟกต์คืออะไรคุณไม่ให้มันเป็นเรื่องที่พูดให้ดูสวยหรูได้แต่ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้หรอกเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทูตเกษตรทูตพาณิชย์เวลาคุณฟังคุณฟังเสียงผู้ประกอบการด้วย คุณฟังเสียงผู้ผลิตด้วย ไม่ใช่ไป accept อะไรมามั่วซั่วไปหมดแล้วก็สุดท้ายคุณก็บอกว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะจริงๆผมอยากให้ฟังเสียงจากผู้ประกอบการที่ทำแล้วมันคอนเซิร์นจริงๆนะมีหลายคนนะครับแล้วก็ผมอยากให้ฟังเสียงผู้ ใช่แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่ก๊อตพี่แม้กระทั่งชาวสวนเองที่พี่ปุ้ยทำกลุ่มประมูลมังคุดของที่จะกวดด้วยนะครับคือผมมองว่าณวันนี้นะครับสิ่งที่ทำให้เกิดนักรบยากเองหรือแม้กระทั่งเกษตรกรอยากจะรวมกลุ่มแล้วส่งเองเนี่ยคือเงื่อนไขนี่แหละครับโปรโตคอลต่างๆที่เราทำกันนี่แหละว่าโหญี่ปุ่นนี่ยิ่งหนักเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนทำพริกส่งญี่ปุ่นเนี่ยบ่นตลอดนะครับยกตัวอย่างง่ายๆทุเรียนส่งญี่ปุ่นนะครับจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งชื่อสารโพไซมีโดนห้ามไอตัวที่เป็นสารชุบทุเรียนครับเขาห้ามเกิน0 MRL เขาห้ามเกิน 0.01 จำไม่ได้ประมาณนี้เราก็ยังบอกลูกค้าบอกว่าเราก็ยังงงว่าเอ๊ะแต่ไอสารโพไซมีโดนเนี่ยนะประเทศญี่ปุ่นเป็นคนผลิตเองนะเว้ยโรงงานแรกผู้ผลิตคือประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณชุบไปห้ามเกินเราก็เลยบอกมันดูกติกามันดูย้อนแย้งกับอะไรบางอย่างหรือเรื่องของพวกนี้ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเกินกำลังของผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งคนสวนด้วยผมเห็นคือต้องบอกผมเห็นทั้ง
กลุ่มพี่ปุ้ยเองหรือกลุ่มพี่หนุ่มตรงกลางที่กำลังจะเตรียมทำตู้อะไรกันเนี่ยผมมองว่าจริงๆเนี่ยภาครัฐต้องเข้ามาช่วยตรงเนี้ยมันที่จะผ่าวิกฤตไปได้หมดคือต้องบอกว่าเราเข้าใจในเงื่อนไขกติกาของการส่งออกว่าจะมีค่านู่นค่านี่หรืออย่างที่พี่ก๊อตบอกเมื่อกี้ว่าถ้าแตกลูกเดียวแล้วตีกลับทุกหัวนี่มันก็จะดูแบบคนสวนจะทำส่งก็ท้อใจแล้วนะเจอแบบนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนพุ่งเป้าไปที่จีนก็ต้องบอกว่าจีนเงื่อนไขในการส่งออกเขาไม่ได้เข้มงวดเท่าคุณจะไปอเมริกาพูดได้ทำไมไม่เป็นตลาดอเมริกาทุกวันนี้อเมริกาซื้อมังคุดเม็กซิโกนะครับจริงไหมครับเม็กซิโกคือเขาอยู่แถบเดียวกับเราเนี่ยเขาปลูกได้เหมือนเราหมดเลยครับก็ผมเคยดูคลิปของคนไทยที่อยู่อเมริกาเขาทำคอนเทนต์ไปสัมภาษณ์เป็นผู้นำเข้าผลไม้อเมริกาของไทยเข้าไปอเมริกาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าทุกวันนี้เขาไปนำเข้ามังคุดจากเม็กซิโกค่าขนส่งก็ถูกกว่าเงื่อนไขการนำเข้าก็ง่ายกว่าไม่ต้องฉายรังสีไม่ต้องไปอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือภาพสะท้อนให้เห็นว่าคือการทั้งหมดที่เรานั่งคุยกันเนี่ยมันจะผ่าวิกฤตได้คือหนึ่งภาครัฐจะต้องช่วยเราด้วยนะครับครับแต่ผมมองอย่างนี้นะครับคือกลับมาที่สารตั้งต้นก่อนคือผู้ผลิตเนี่ยจะต้องเข้าใจก่อนอย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมอาจจะมีคอนฟ lict เรื่องความคิดกับพี่ต่อเรื่องของว่าตลาดมันเกิดจากผู้บริโภคหรือตลาดเกิดจากคนผลิตผมยังเชื่อมั่นว่าตลาดเกิดจากคนผลิตเพราะผมทำอุตสาหกรรมนี้ผมมั่นใจเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไรถ้าวันนี้ผู้ผลิตอ่ะไม่เซกเมนต์สินค้าและทำความเข้าใจกับตลาดโลกให้เข้าใจจริงๆอ่ะมังคุดหรือผลไม้ไทยอ่ะมันเลยโดนอบไอ้น้ำไปญี่ปุ่นไงซึ่งเขาจะเข้าใจมังคุดทุเรียนเราได้ดีกว่าเราเหรอเราคือผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกเราเข้าใจเรื่องพืชไอ้ศาสตร์สรีระพืชได้ดีกว่าแต่เราอ่ะไป accept ในสิ่งที่มันเหมาะกับผลไม้เขาแล้วเราก็เลยยอมไปอบไอ้น้ำเพื่อให้เขาไปขายนะคือจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราในฐานะที่อยู่ในมีส่วนได้ส่วนเสียกับมันมากที่สุดนะก็คือผู้ผลิตและผู้ซื้อผู้ขายผู้ส่งออกเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเนี่ยให้ชัดว่าคุณภาพมันคืออะไรแล้วคุยกับภาครัฐเพื่อให้รัฐเนี่ยไปเจรจาทั้งทูตเกษตรทูตพาณิชย์ให้มีหลักในการเจรจาและเข้าใจตัวพืชของเราให้อย่างชัดเจนผมเห็นแล้วเวลาไปเจรจาส่งใครไปก็ไม่รู้นึกออกไหมครับเนี่ยคือหลักดังนั้นเหตุผลที่การมีสมาคมมังคุดไทยสมาคมทุเรียนไทยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งที่ต้องโฟกัสจริงๆการทำธุรกิจผลไม้หรือที่เป็นพืชเนี่ยเกิน 50% มันอยู่ในฝั่งของผู้ผลิตดังนั้นเนี่ยผมเลยให้น้ำหนักว่าผู้ผลิตเนี่ยจะต้องเข้าใจตลาดแล้วก็จำแนกตลาดแล้วก็ต้องจับมือกับผู้ประกอบการที่เข้าใจตลาดและสร้างแบรนด์ด้วยกันไม่ได้เล่นแค่มันนี่เกมไม่ได้เอาแค่ว่าอยากได้เงินหรือเอาจังหวะเอาเกมมาเล่นคือตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจว่ามันมีอยู่แล้วแหละเราโทษไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราต้องการความยั่งยืนถ้าเราพูดถึงอนาคตของผลไม้อนาคตของมังคุดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าต้องทำแบบนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามังคุดอ่ะคือพืชที่มีอนาคตมากกว่าทุเรียนครับแน่นอนครับก็ขอเสริมนิดนึงพอดีพูดถึงเรื่องเป็นพาร์ทเนอร์ถามด้วยความสงสัยส่วนตัวนะว่าทำไมการเจรจาของคนสวนกับพ่อค้าเนี่ยไม่เคยจบลงด้วยความวินเลยพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าเอาส่วนใจสิเรารู้ว่าจากพี่ก๊อตทำได้ไงแต่หลายๆคนเนี่ยเอาต้องพูดแทนใจว่าคือต้องพูดอย่างนี้ผมอยู่ในซองทุเรียนด้วยเราผ่านหรือแม้กระทั่งเราเห็นคนทำเนี่ยทำไมการเจรจาหรือการตกลงการเป็นพาร์ทเนอร์กันหรือแม้กระทั่งคอนแทคฟาร์มมิ่งกันเองเนี่ยคนสวนกับพ่อค้าไม่เคยหาจุดลงตัวที่แบบไปด้วยกันได้อันนี้ไม่ทุกคนพี่ก๊อตนะพี่ก๊อตเขาคือเป็นโอภาพรวมแต่ภาพใหญ่เนี่ยเราไม่เห็นการจับมือกันแบบมาขอจับมือหน่อยครับเฮ้ยเราไปด้วยกันหรือใช่ไหมบางทีมังคุดมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าวันนั้นทุกอย่างมันอยู่ในวิกฤตเขาสามารถจับมือกันได้แต่ถ้าวันหนึ่งที่มังคุดราคาดีเมื่อไหร่เราจะไม่เห็นภาพนี้เลยซึ่งมันมีตัวอย่างหลายๆกลุ่มให้เห็นแล้วว่าตอนที่มังคุดราคาไม่ดีนะรวมกลุ่มกันเราต้องร่วมมือกันจับปลาประมงมังคุดกันเองเสร็จแต่มันไม่เกิดการต่อเนื่องมันไม่มีพลังคนสวนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แยกย้ายแล้วหรือวันดีคืนดีพ่อค้าเจ้านี่มาโป้ให้มากกว่าหน่อยกูแตกแล้วกูไปขายคนอื่นมันไม่เกิดความเป็นองค์รวมครับเนี่ยถึงถามว่าแล้วมันจะมีวันนั้นไหมพี่ปุ้ยที่แล้วฉันรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันยอมเสียเปรียบนิดนึงได้หรือพ่อค้าบอกไม่เป็นไรผมยอมเสียเปรียบนิดนึงเพื่อให้ทุกอย่างมันไปด้วยกันเพราะผมเชื่ออย่างนี้นะอย่างพี่ก๊อตพูดทุกคนพูดพี่ปุ้ยพูดเนี่ยถูกต้องทุกอย่างเลย
พี่ก๊อตพ่อค้าก็บอกว่าผู้ผลิตจะต้องทำคุณภาพให้ผมได้ไอ้ฝั่งผู้ผลิตฉันทำได้ล่ะแล้วเธอให้ราคาฉันคุ้มกับที่ฉันทำไหมล่ะอันนี้คือมองสองมุมนะพี่ก๊อตซึ่งมันจะมีวันนั้นไหมหรือแบบโอกาสข้างหน้าในระยะอันไกลเนี่ยว่างั้นเราคือถ้าไม่ร่วงเนี่ยเฮ้ยไม่รอดแล้วนะพี่ก๊อตบอกมีอนาคตพี่ก๊อตพูดในมุมพ่อค้าว่ามีอนาคตแต่มุมคนสวนทุกวันนี้ทุกคนเริ่มโค่นมังคุดกันแล้วนั่นหมายความว่ามันไม่มีอนาคตไงครับในมุมของคนสวนนะพี่ก๊อตถ้ามันมีอนาคตเนี่ยถ้าพี่ปุ้ยปลูกมังคุดได้ราคาร้อยทั้งปีหรือสแตนดาร์ดยืนอยู่ที่180หรือไม่ต้อง100ก็ได้แต่กำไรสามารถคุ้มทุนที่ลงไปเนี่ยผมเชื่อว่าคนสวนเขาก็ไม่อยากโค่นหรอกครับมังคุดปลูกกันไม่ใช่ว่าปี2ปีเก็บลูกได้เมื่อไหร่ครับถูกไหมครับนี่คือวันนี้ที่ผมมองเห็นปัญหาผมจะไม่พูดถึงภาครัฐนะแต่ภาครัฐมีส่วนเยอะนะครับแต่วันนี้ถ้าระหว่างผู้ผลิตกับคนขายเนี่ยยังหาจุดเกี่ยวก้อยกันไม่ได้เนี่ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ต้องถามพี่ปุ้ยรวมคนสวนด้วยทำทั้งงานประมูลเนี่ยน่าจะมีคือเขาเรียกว่าผ่านสมรภูมิการเจรจากับพ่อค้ามาเยอะต้องถามว่าทำไมพี่ปุ้ยเราคุยกันแล้วมันหาจุดลงไม่ได้สักทีคือวันนี้มาพูดในมุมของภาพรวมครับคือถ้ามาพูดในมุมของกลุ่ม KMK หรือว่าในมุมของดวงพรเนี่ยเราพูดได้พูดผมเคยเป็นดวงพรเลยเราพูดได้ครับให้พูดในมุมของคุณดวงพรเลยครับว่าทำไมพูดในมุมของดวงพรเนี่ยคือจริงๆแล้วปุ้ยเองเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการค้าขายเราเมื่อก่อนที่ยังไม่มีกลุ่ม KMK เนี่ยเราก็ขายลงที่เราสบายใจคือหนึ่งราคาไม่ได้บวกลบกับตลาดมากสองคัดง่ายก็คือไม่ตึงจนเกินไปค่าเฉลี่ยโดยรวมเราจะต้องไม่น้อยหน้าคนอื่นสามการเงินต้องดีแล้วก็ไปเราเก็บดึกไปช่วงเวลาไหนก็ได้อันนี้คือความสบายใจของคนสวนเนาะแล้วคนสวนเองเนี่ยเมื่อเราตกลงปรงใจกับลงไหนแล้วจริงๆอ่ะเราก็ค่อนข้างไปลงนั้นเป็นประจำนะคะแต่ว่าเนื่องจากภาพรวมของเราเนี่ยเนื่องจากเราอย่างจันทบุรีอ่ะเรามองว่ามันเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรผลผลิตต่อไร่ต่อปีเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นส่วนต่างค่าเฉลี่ยเนี่ย2 บาท3 บาทเนี่ยมันคือเป็นมูลค่าค่อนข้างเยอะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนสวนต้องดิ้นรนหาราคาเพราะว่าเมื่อเราได้ส่วนต่าง2 บาท3 บาทในแต่ละวันเนี่ยมันคือบางส่วนเป็นแสนเนี่ยเขาก็จะต้องคือวันหนึ่งยังไงก็ต้องได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้ค่ะอันนี้คือเราผลิตมาทั้งปีก็เพื่อช่วงเวลานี้ดังนั้นเนี่ยลงไหนที่ตอบโจทย์คู่ค้าคนไหนที่ตอบโจทย์เรามากที่สุดเราก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะคือมันก็เป็นความสมเหตุสมผลมันเป็นสิ่งที่เราควรได้อะคืออันนี้คือแล้วก็ในความเหมือนทุเรียนอะลงที่แปะราคาสูงก็มักจะคัดตึงลงที่แปะราคาที่ไม่สูงมากก็คัดไม่ตึงมากอันนี้มันก็เป็นทางเลือกของเกษตรกรว่าหนึ่งก็คือดูพื้นของเราถ้าใครทำแบบโอ้โหมือโปรเลยมันรวมค่อนข้าง80-90อันเนี้ยเราไปหาก๊อตได้เลยแต่บางคนเนี่ยภาพรวมมันก็ยังติดเล็กติดลายติดอะไรถ้าไปหาก๊อตจะเจ๊งแน่เลยปีนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องรู้ตัวเองดังนั้นเนี่ยถามว่าไอ้มาตรฐานตรงเนี้ยคือมันด้วยความเป็นผลไม้อะในแต่ละปีโรคระบาดมันไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยความเป๊ะความหูเขียวหูแดงเนี่ยในแต่ละปีปีไหนแดดดีเราจะเห็นว่าหูแดงไม่ค่อยเป็นแต่ปีไหนที่ฝนชุกเนี่ยอากาศทึบหรือว่าสวนไหนที่สภาพพื้นที่ในสวนเนี่ยค่อนข้างจะทึบก็จะมีอาการหูแดงค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องของพื้นของแล้วก็กติกาคือบางลงเองเนี่ยหูแดงคำว่าหูแดงบางลงเนี่ยต้องแดงแป๊บต้องคือแดงละเลือด 50% เขารับได้แต่บางลงเนี่ยต้องเขียวปีเลยปนมานิดเดียวฉันก็ปัดเป็นหูแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความแบบว่าเฮ้ยมันนิดเดียวมันก็คือก็ยังมองว่าไอ้ความเป็นมาตรฐานของผลไม้ตรงเนี้ยมันยังไม่มีอะไรมาวัดว่าหูแดงมันต้องแดงขนาดไหนถึงปัดออกหรือที่จริงแล้ว
หรือจริงๆแล้วทั้งสมาคมแม้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายมาจับมือกันสร้างมาตรฐานดีไหมอันเนี้ยพอเห็นความเป็นไปได้เลยนะว่าจะได้คืออย่างนี้จะได้ไม่ต้องเถียงกันครับผมยกตัวอย่างนี้เลยกันนะมันอาจจะไม่เกี่ยวกับคำนคุณนะเหมือนปีเนี้ยคนสวนถามเรื่องการให้น้ำทุเรียนนะว่าจะให้กี่นาทีดีผมบอกเอาอย่างนี้1 นาทีของเราไม่เท่ากันครับจริงไหมครับบางสวนใช้หัวน้ำเหวี่ยงบางสวนใช้หัวน้ำมินิสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ก็เท่าไหร่กี่ลิตรครับ70 90 150 180 300 200โอ้สแตนดาร์ดมันไม่เท่ากันเราเลยตอบคนมาใครมาถามว่าพี่ดอกผมให้น้ำกี่นาทีดีเพราะผมตอบไม่ได้ครับแต่ถ้าให้บอกว่าเป็นลิตรในช่วงดอกผมตอบได้เพราะมันมีงานวิจัยบอกเรากรมวิชาเกษตรบอกแล้วว่าช่วงดอกเนี่ยถ้าอากาศปกติไม่นะปีนี้นะความต้องการน้ำอยู่แค่100 ถึง 150 ลิตรต่อต้นต่อวันเท่านั้นเองเราก็จะได้คำนวณถูกว่าถ้าฉันใช้หัวน้ำมากฉันต้องปล่อยน้ำกี่นาทีถ้าฉันใช้หัวน้ำน้อยต้องปล่อยน้ำกี่นาทีเหมือนกันผมเลยเห็นภาพนี้เลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะมีการมานั่งคุยเรื่องสแตนดาร์ดกันอย่างจริงจังได้แล้วว่าพี่พูดว่าแดงเนี่ยมันแดงเท่าไหร่เขียวเนี่ยมันเขียวยังไงมันลายเนี่ยบางคนมันลายแบบไหนลายเท่าไหร่ถึงจะปัดเป็นมันลายอย่างเงี้ยบางคนหมุนต้องแวบครับมีลายได้มีรอยนิดเดียวได้บางลงบอกว่าเอาหัวแม่มือแปะปิดมิดถือว่าเป็นมันรวมได้คือมาตรฐานตรงเนี้ยคือด้วยความเป็นผลไม้อะเนาะมันก็มันจะบอกว่ามันจุดตรงนี้นิดนึงแล้วก็ไปจุดอีกข้างนึงอีกหน่อยนึงอันนี้เป็นมันรวมได้ไหมคือบางลงในความเป๊ะของเขาก็จะปัดออกในบางลงใช้ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่าอย่างกลุ่มประมูลเราทำสเปคนี้แหละมันมีคนแพ็คได้แล้วก็มีคนที่เกี่ยงเราก็เลยเราทำอย่างนี้แหละแล้วเราก็บอกว่าเราทำแบบนี้แหละซึ่งตัวของกลุ่มเองเราก็พยายามให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนสวนด้วยค่ะพี่บอกว่ากลุ่มประมูลเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสแตนดาร์ดที่ดีเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มที่เราอยากจะคิดที่ปังพูดเมื่อสักครู่นี้อยากที่จะให้มันเกิดมุมเดียวกันเนี่ยตรงเนี้ยคือตัวขับเคลื่อนที่ดีมากเพราะว่าถ้าเราไม่สร้างมาตรฐานที่มันตรงกันนะครับมันจะเกิดการคอนฟลิกต์กันอย่างเงี้ยอยู่ตลอดทั้งปีทุกปีเราจะเจออย่างนี้หรือน้ำหนักยังวัดง่ายหน่อยเพราะว่าเราชั่งได้แต่สีหรือมาตรฐานอะไรอะไรตรงเนี้ยเราวัดไม่ได้มันจะดีไหมพี่ก๊อตถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่ก๊อตในฐานะเป็นพี่ใหญ่อยู่ในปาต้าแล้วมีสมาคมมังคุดแล้ววันนี้เรามีสมาคมมังคุดแล้วนะ2 องค์กรนี้ถือว่าเป็นผมยกให้เป็นพี่ใหญ่ของแต่ละฝั่งแล้วกันฝั่งชาวสวนกับฝั่งพ่อค้าเรามาคุยกันสิว่าเฮ้ยเราต้องมานั่งจริงจังกันได้แล้วว่าสีที่บอกว่าอย่างนี้หรือหูเขียวหูแดงต้องแดงเท่าไหร่เนี่ยเรามาสร้างมาตรฐานเพราะว่าทุกวันนี้อย่างลูกอย่างนี้เรามีห่วงใช่ไหมพี่เรามีห่วงในการวางคัดใช่ไหมเราเห็นห่วงที่ขายแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมีเราต้องมานั่งกำหนดเลยว่ามังคุดที่พ่อค้าบอกว่าควรจะเป็นมาตรฐานของฉันเนี่ยฉันจะส่งไปจีนเนี่ยชาวสวนมีแบบไหนมาขายผมจะซื้อราคาเนี้ยแล้วใช้มาตรฐานเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าของใครตาใครดีตาใครเสียคือพี่ปุ้ยสนิทกับพี่ก๊อตมากกว่าพี่ก๊อตให้10 บาทพี่ก๊อตไม่สนิทกับคนนี้ฉันให้ต่ำกว่า10 บาทมันเข้าใจไหมพี่มันเป็นไปได้ไหมถ้าอย่างนี้คืออย่างนี้ผมตอบสั้นๆแล้วกันแต่ผมอยากฟังเสียงของฝั่งเกษตรกรท่านอื่นๆบ้างว่ามีมุมมองยังไงนะครับพอดีมีเกษตรกรหลายกลุ่มนะครับกลุ่มที่ทำมาตรฐานก็มีคือผมบอกอย่างนี้ครับมาตรฐานเนี่ยถ้าเป็นจีนนะมันมีอยู่แล้วแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วแต่เรายอมรับมันหรือเปล่าอันในทั้งฝั่งผู้ผลิตฝั่งพ่อค้าแม่ค้าที่ไปซื้อตามสวนหรือลงเองเนี่ยวันนี้อยากได้ของมากๆยอมหมดเอาหมดคือพอมันเป็นแบบนี้ไงว่าเราไม่ได้มีอะไรที่เป็นแก่นจริงๆเรารู้แหละว่ามันคืออะไรแต่เราเขาเรียกว่าอะไรเราบิดเบือนมันด้วยความรู้สึกเราบิดเบือนมันด้วยเราก็ยังวิ่งหาราคาอยู่นะคราวนี้ผมก็รู้สึกว่าจริงๆมังคุดจีนมันมีมาตรฐานของมันมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยที่ผมย้อนกลับไปนะครับว่าอาจจะต้องคาดพิงกันเนี่ยคือมีคนประกาศราคาอย่างเจนาเนี่ยเขาชัดเจนมาเพราะว่าเขาเป็นคนแรกๆเลยที่ทำตลาดมังคุดจนมันถึงวันนี้ได้ต้องขอบคุณเขาเลยว่าเขาเป็นคนช่วยทำความเข้าใจกับผู้บริโภคแล้วก็ทำเรื่องของตลาดแล้วจนมันมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับมันเติบโตได้ขนาดนี้แต่วันเนี้ยเราหรือเปล่าที่
ที่บิดเบือนมันอ่ะงั้นผมขออนุญาตนะครับมีฝั่งจากทางเกษตรกรนะครับช่วยพูดเรื่องมาตรฐานให้หน่อยผมอยากจะพูดเรื่องมาตรฐานหน่อยอ่ะมีใครคิดว่าเรื่องของมาตรฐานมังคุดจะเป็นยังไงครับ ครับอยากจะถามมันมีปัญหาเรื่องราคามังคุดมันเกิดจากพ่อค้าครับพ่อค้าคนกลางเนี่ยบางคนนะฮะนำมังคุดจากมาเลอินโดเข้ามาราคาซื้อเขา10 บาทแต่มาปนกับมังคุดของจันทบุรีถ้าไม่ราคาเสียหมดราคาดั้มลงปุ๊บเลยจาก6-70เหลือ20-30 บาทมันแย่อย่างนี้ครับแล้วจะมีวิธีการแก้ไขยังไงครับโอเคว่าเมื่อนำมังคุดจากต่างประเทศเข้ามาอันนี้ผมตอบได้เลยเพราะผมเป็นคนไปจับเองแหละผมเป็นคนไปชี้เลยจับเลยจนเพื่อนในวงการเกลียดผมหมดละเพราะว่าคนจะปลอดภัยไปไหมเนี่ยคนในวงการเนี่ยก็รู้ว่าผมรู้จักกันหมดแหละผมก็พาไปจับเลยพอพาไปจับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เจอมานะครับก็คือ1นะครับตอนนี้มังคุดเนี่ยถูกประกาศเป็นผลไม้น่าจะต้องห้ามแล้วแหละว่าไม่สามารถนำเข้าได้แต่ต้องยอมรับว่ามีการลักลอบอยู่นะครับคราวนี้ประเด็นที่2ตอบต่อไปเพื่อให้เกษตรกรสบายใจนะครับก็คือว่าปัจจุบันนี้อินโดนีเซียเนี่ยเขาทำตลาดแข่งกับมังคุดไทยเนี่ยค่อนข้างดีแล้วบอกได้เลยว่าบางเมืองนะครับมังคุดอินโดนีเซียขายแพงกว่ามังคุดไทยไปแล้วด้วยการพัฒนาคุณภาพของเขาและความร่วมมือของภาครัฐของเขาอันนี้คือประเด็นที่1ซึ่งมังคุดอินโดนีเซียจะไหลเข้าไทยเนี่ยถ้าจะไหลด้วยเหตุผลอะไรมาเอาราคาไทยเนี่ยผมว่าตอนนี้เป็นไปได้ยากแล้วอันนี้ที่1นะครับแต่เอามาขายตลาดไทยเอามาแปรรูปอาจจะมีลักลอบมาเพราะว่ามังคุดไทยถ้าเกิดในช่วงที่แพงอาจจะลักลอบเข้ามาส่วนที่2ก็คือยังไม่มีกฎหมายบังคับเพื่อทำเอาผิดกับคนที่เอาเข้ามาแบบชัดเจนเช่นไม่ได้มีตัวบทกฎหมายลงโทษมันถึงทุเรียนด้วยนะครับยังไม่ชัดเจนดังนั้นเนี่ยอันนี้ภาครัฐกำลังผมว่าน่าจะต้องรีบออกแบบกฎหมายมาเพื่อเอาผิดไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าในส่วนตัวผมนะครับผมแจ้งอย่างนี้เลยถ้าเกษตรกรท่านใดทราบว่าผู้ประกอบการท่านใดนะครับพ่อค้าคนไหนเนี่ยครับลักลอบเอาเข้ามาเนี่ยแจ้งมาที่สมาคมมังคุดไทยก็ได้แจ้งมาที่สมาคมผู้ประกอบการก็ได้แจ้งที่สปภก็ได้อันนี้ก็จะเป็นหูเป็นตาผมว่าเรื่องเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ไม่ยากถ้าให้ความร่วมมือกันนะครับซึ่งมีการจับแล้วผมเองก็ไปนำจับด้วยแหละนะครับท่านอื่นนะผมขอเรื่องคุณภาพก่อนนะครับอาจจะขออนุญาตทางตัวแทนกลุ่มนะช่วยตอบหน่อยว่าไอ้คุณภาพเนี่ยของพี่ธนิตแล้วกันครับพี่ธนิตขออนุญาตหน่อยพี่ในนิดนึงผมอยากจะให้พูดประเด็นว่าไอ้คุณภาพในมุมของชาวสวนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นคุณภาพอ่ะครับผมถามถูกคนด้วยครับคนนี้นะครับก็เอาจริงๆนะฮะคือผมอ่ะก็มีความเชื่อเหมือนอย่างคุณก๊อตว่ามังคุดในอนาคตอ่ะมันน่าจะดีนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยผมอ่ะทำลานมาก่อนถ้าใครเคยรู้จักผมทำลานมาแล้วผมก็เห็นข้อผิดพลาดผมก็พยายามหาทางนะเท้าความนิดเดียวผมก็ไปอาศัยข้าวKMKกินมาฤดูกาลหนึ่งไปดูว่าการประมูลเป็นยังไงจนผมแยกกลุ่มคนที่คิดว่ามีความคิดเดียวกันเนี่ยไปทำกลุ่มประมูลในปีแรกเนี่ยเราก็หาโอเคเราประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องราคาแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจผมก็พยายามที่จะหาอีกว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงจะได้มาตรฐานตามที่ถกกันอย่างนี้เลยตามที่ถกกันเลยว่าคุณภาพเป็นยังไงผมก็เคยพยายามที่จะเปลี่ยนแต่เวลาการเปลี่ยนเนี่ยผมก็ใช้เวลาปีที่แล้วเนี่ยเราพร้อมเราก็เลยสร้างมาตรฐานว่าโอเคมาตรฐานการส่งออกเนี่ยมันมีอยู่แล้ว80 กรัมนะฮะมัน80 กรัมเราอยากรู้ว่าทุกวันนี้เราเถียงกันเรื่องราคาแต่ไม่เคยมีใครทำคุณภาพเพื่อหาราคาได้เลยฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยเราทำคุณภาพตามเกรดเลยมันลายแล้วก็ตกไซส์เราไม่มีดำปีที่แล้วที่กลุ่มไม่ได้ขายดำเลยเป็นตกไซส์อย่างเดียวดำก็รวมอยู่ในปกไซส์เพราะพอเราคัดของอ่ะเป็นไปตามสเต็ปที่ก๊อตพูดเลยว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราแยกเซตของมันออกมาเนี่ยเราได้ราคาแต่เราไม่ประกาศว่าราคาเราเนี่ยเท่าไหร่อย่างในตลาดประมูลตลาดทั่วๆไปเท่าไหร่เนี่ยของเราจะมากกว่า15 บาท20 บาทต่อกิโลกรัมคือเราพยายามสร้างอะไรไหมฮะสร้างว่าเฮ้ยถ้า
ถ้าเรามีราคาตรงเนี้ยเป็นมาตรฐานไว้แล้วเนี่ยหน้าที่ของผู้ผลิตคือคุณก็ต้องทำคุณภาพเพื่อไปหาราคา เพราะราคาเรามีไว้ให้แล้ว แต่ขณะที่คุณถามหาราคากันน่ะคุณภาพคุณสร้างหรือยังเราบอกว่าเราทำ80 กรัมเราเปลี่ยนขนาดวงไดมิเตอร์ของห่วงแล้วเราก็บอกยอมรับตรงๆว่าเราคัด80เราได้80ไหมเราก็ไม่ได้80หรอกได้75 77 78แต่โดยภาพรวมมันใช่แต่ถ้าเราตั้ง75เราก็ได้70อันนี้คือความจริงฉะนั้นเวลาที่พอเราทำแล้วเนี่ยเราซักเซสเราประกบความสำเร็จเราก็บอกว่าอันเนี้ยมันคือมาตรฐานแล้วนะที่ถ้าคุณทำได้มันมีราคาของมันมีราคาของมันที่มันโอเคทีนี้ผมเข้าใจความหวังดีของทุกๆภาคส่วนแต่ละกลุ่มคือบางครั้งเนี่ยเราดูเรื่องค่าเฉลี่ยแต่ผมจะถามว่าถ้าสมมติอย่างปังอุตสาห์ทำมังคุดมาอย่างดีเลยมีคุณภาพเลยแต่ปังจะต้องมาขายแชร์ขายรวมหรือขายแชร์ว่าเฮ้ยเพราะวันนี้ปีนี้คุณภาพมังคุดไม่ค่อยดีเรามาแชร์มันก็ไม่แฟร์ถูกไหมฉะนั้นมันควรจะเป็นลักษณะว่าถ้าใครใส่ใจใครทำใครได้แล้วมันสร้างมาตรฐานขึ้นมาว่าขนาดเนี้ยคือราคาขนาดนี้แล้วมันก็เกิดการแข่งขันกันโดยปริยายไปเลยนะฮะอันนี้เป็นแค่หลักการง่ายๆเบื้องต้นคือถ้าเราทำได้เราทำซะก่อนแล้วมันไม่ได้ราคาอย่างที่ว่าค่อยว่ากันแต่พอเราทำแล้วเราก็เลยถึงประกาศบอกว่าเฮ้ยกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ไม่มีปัญหาเรื่องราคามังคุดเพราะเราไม่มีปัญหาเพราะมันได้จริงมันได้ตามบางครั้งเรายังแปลกใจว่าเฮ้ยแล้วราคาที่เราได้เนี่ยบางครั้งเรารู้ปลายทางเรายังงงว่าแล้วไปขายที่ไหนเพราะราคามันสูงแม้แต่ทำว่าบางทีปัจจุบันเนี่ยเอาปีที่แล้วแล้วกันเราจำลองการส่งออกเราแต่ปริมาณของเราไม่พอณวันนั้นเนี่ยเราก็ทำแล้วเราก็พบว่าการส่งออกมันก็ไม่ใช่วิธีทางในการแก้ปัญหาเราควรกลับมาอยู่โปรเซสของเราในฐานะผู้ผลิตว่าเราทำโปรเซสของเราเนี่ยดีหรือยังคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้ครับครับขออนุญาตเสริมทางพี่จนิดนิดหนึ่งนะครับคือจริงๆเนี่ยมันเป็นการกำหนดมาตรฐานซึ่งเป็นเรากำหนดก่อนพอเรากำหนดมาตรฐานแล้วเนี่ยสมาชิกเราเนี่ยที่ยังมีความพร้อมไม่ได้เช่นยังเป็นหูแดงอยู่ยังลายเยอะอยู่ยังหูไม่เขียวยังลูกไม่โตเราในฐานะที่เป็นคนรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเพื่อนที่สำเร็จก็ต้องไปสอนโน้ตฮาวอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราบอกว่าเรายังหาเซ็นเตอร์องค์ความรู้ไม่เจอนี่แหละครับนี่คือการรวมกลุ่มที่ position หรือ mindset เนี่ยวิ่งไปหาคุณภาพไม่ได้รวมกลุ่มกันเพื่อต่อรองราคากลับมาใหม่เวลาเราคุยกับเกษตรกระทรวงเกษตรจังหวัดหรือเกี่ยวกับเกษตรแล้วแต่สนับสนุนให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันวัตถุประสงค์คืออะไรครับเป็นมีอำนาจในการต่อรองราคาผมฟังแล้วผมว่ามันตลกมากเลยการรวมกลุ่มกันเนี่ยต้องทำคุณภาพสิครับแล้วสร้างตลาดไปด้วยกันอันนี้คือสิ่งสำคัญคุณต้องหาพาร์ทเนอร์คุณต้องหาคู่ค้าไม่ใช่รวมกลุ่มกันเพื่อต่อรองราคาผมว่าคุณหาคู่กัดแล้วแหละอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะนี่คือ mindset ที่สำคัญนะครับอันนี้ผมอยากจะเสนออีกมุมหนึ่งคือในฝั่งผู้ประกอบการในฐานะคุณมนในฐานะนายกสมาคมมาสต้าเนี่ยเหตุผลทำไมต้องมันหูเขียว80 กรัมให้เขาได้อธิบายในฐานะผู้ประกอบการขอไมค์ให้กับทางคุณมนหน่อยครับเพราะเดี๋ยวได้ถามฝั่งพี่ปุ้ยด้วยเดี๋ยวตัวเขาตอบเลยนะว่าหูเขียว80 กรัมเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเราจะเซตมาตรฐานตรงนี้ขึ้นมาในฐานะมุมมองของพี่ปุ้ยแล้วกันว่าจะได้แลกเปลี่ยนกันยังไงก็มาคุยกันทั้งสองฝั่งแล้วใช่ครับครับโอเคก็เริ่มต้นอย่างนี้นะครับการที่เราต้องเซตมาตรฐานเนี่ยครับมันก็เพื่อหนึ่งข้อแรกเลยคือแยกเซกเมนต์ให้ขาดแบบที่ทางคุณก๊อตได้กล่าวไว้นะครับเราได้มีการคุยกันเรื่องนี้หลายรอบนะครับโดยส่วนตัวผมเองผมก็เริ่มต้นทำผลไม้โดยที่ไม่ได้ใช้ตลาดจีนนำนะครับมังคุดกับทุเรียนลูกแรกผมก็จำได้ว่าผมไม่ได้เอาเข้าประเทศจีนผมเริ่มจากประเทศอื่นนะครับประเทศตลาดพิเศษนะครับก็เป็นตลาดเฉพาะเลยครับแต่ว่าด้วยพื้นฐานของบริษัทก็คือเราดำเนินธุรกิจกับบริษัทญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยได้มีโอกาสแต่สุดท้ายพอมันมีวอลลุ่มเนี่ยเราก็ต้องมาทำตลาดจีนโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้
ปัญหาที่เราเจอก็คือเราไม่ได้แยกเซกเมนต์ให้ชัดเจนนะครับข้อดีของการกำหนดมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเซกเมนต์เดียวนะครับให้เป็นตัวตั้งให้เป็นตัวยืนราคานะครับแต่ไม่ได้ให้เพื่อต่อรองราคานะครับเพราะฉะนั้นมังคุดมาตรฐานที่จะถูกกำหนดให้ทำตลาดได้ในราคาที่สูงที่สุดก็คือมังคุดขนาดผล80 กรัมผิวมันหูเขียวเท่านั้นนะครับแต่หลายท่านสงสัยว่าที่เหลือจะเอาไปไหนใช่ไหมครับตัวที่เหลือมันจะถูกแยกตามลำดับของมันจะมีการทำซอร์ติ้งของแต่ละเกรดเพราะฉะนั้นทุกเกรดจะไม่ได้ไปอยู่ในตะกร้าเดียวกันทั้งหมดแบบทุกวันนี้ไม่ได้ไปอยู่ในลงจีนลงใดลงหนึ่งแล้วผู้ประกอบการตลาดญี่ปุ่นตลาดเกาหลีก็ต้องไปคอยตามหาจากเหลือแบบเหมือนกับไปตามคัดเอาจากลงต่างๆเหล่านี้เพื่อมาทำตลาดพิเศษทำไมตลาดพิเศษทุกวันนี้ผมแปลกใจคนที่ทำตลาดกลุ่มพิเศษหรือเครื่องบินทั้งหลายเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดไทยแปลกใจไหมครับทำไมเขาถึงต้องไปเลือกที่ตลาดไทยนะครับกลุ่มยุโรปกลุ่มต่างๆไปเดินช้อปปิ้งซื้อผลไม้ที่ตลาดไทยเพื่อขึ้นเครื่องบินแล้วมันถูกบิดเบือนทั้งหมดครับเพราะหลักการแล้วถามว่าประเทศเหล่านี้ต้องการทราบออริจินของต้นกำเนิดของผลผลิตเป็นอย่างแรกว่ามาจากที่ไหนสายพันธุ์ไหนเราระบุได้ไหมครับว่าออริจินของประเภทผลไม้ที่มาจากตลาดไทยมันดูตลกอะครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากจุดแรกก็คือต้นน้ำในสวนนะครับให้เรามีการได้พูดคุยให้เรามีการได้ชี้แจงแนะนำแนวทางทั้งหมดนะครับเริ่มต้นจากที่สวนอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าในสวนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ย100ของคุณเนี่ยจะเอาพูดถึงจำนวนนะครับ100ของคุณเนี่ยคุณวางแผนไว้เลยว่าเกรดที่จะต้องไปจีนได้สมมุติว่าแบ่งไว้60อีก30จะไปเกาหลีเหลืออีก10จะไปดูไบไปตะวันออกกลางคุณตั้ง mindset แล้วก็แยกเซกเมนต์ไม่ชัดเจนแล้วคุณก็ให้บริษัทผู้ส่งออกแล้วก็ทางบริษัทตัวแทนผู้นำเข้าเหล่านั้นน่ะเข้ามาติดต่อนะครับรวมกันเป็นกลุ่มก็ได้ครับแล้วให้บริษัทเหล่านั้นเข้ามาดีลแล้วเขาก็จะได้ของสดๆจากสวนตรงเข้าไปที่โรงแพ็คตรงเข้าไปผ่านกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการอบไอ้น้ำการฉายรังสีการรมเมทิลโบรไมด์ใดๆต่างๆซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่ในลงจีนก่อนนะครับยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งของที่เข้าลงจีนแล้วจะเป็นไงอย่างเช่นถ้าคุณเอาตกไซส์หรือว่าเป็นการขายเทรวมเนี่ยแล้วมันมีตกไซส์ปนอยู่ในนั้นน่ะถ้าตกไซส์ออกจากสวนที่ภาคใต้ล่าสุดปัจจุบันคือ30 บาทแต่ตกไซส์ที่ออกจากลงจีนตกไซส์เหมือนกันนี่นะครับเหลือ15 บาทตกต่ำไหมครับครับอันนี้ให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับว่าเราควรแยกเซกเมนต์ไม่ให้ไปปนรวมกับสิ่งอะไรใดๆนะครับแล้วก็ตลาดพิษต่างๆเนี่ยก็มันจะเติบโตนะครับมันจะเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองนะครับโดยส่วนตัวผมก็จะยินดีนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำแนวทางแล้วก็ท่านใดที่สนใจจริงๆนะครับผมก็ทางสมาคมมาฟต้านะครับก็จะอาสาเป็นพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็คอยแนะนำช่องทางการขยายตลาดพิเศษไปพร้อมๆกับทางพาณิชย์ด้วยตอนนี้พาณิชย์ก็มีโครงการที่จะต้องทำตลาดพิเศษกับผลไม้หลายๆชนิดนะครับเพื่อความยั่งยืนนะครับได้ขอบคุณมากครับผมขอฝากที่นี่นะครับนี่พอจะเห็นภาพว่าในมุมของผู้ส่งออกว่าทำไมต้อง80ทำไมต้องแบ่งเซกเมนต์อย่างนี้นะครับทีนี้ก็ย้อนกลับไปในมุมที่ชาวสวนว่าแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราสร้างมาตรฐานให้เป็นไอ้นี่เดียวกันเนี่ยพี่ปุ้ยว่ามีโอกาสจะพัฒนาหมายถึงว่าไปด้วยกันได้ไหมถ้าเกิดเป็นแนวทางประมาณนี้เพื่อที่จะให้มังคุดมันเดินต่อได้โดยที่คือผมพูดตรงๆนะครับเวลาเห็นข่าวคนสวนเอามังคุดมาเทแล้วผมปวดใจเพราะผมรู้สึกว่ามังคุดมันคือไม่อยากเห็นข่าวแบบนี้อีกแล้วในประเทศเราเพราะว่าอย่างทุเรียนเนี่ยยังพอเห็นภาพว่าสมัยก่อนย้อนไป10-20 ปีที่แล้วยังมีภาพเอาทุเรียนไปเทเนินสูงกันทุกวันนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมครับเพราะพอมันมี value มีคุณภาพมีคุณค่าขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปตามของมันแต่มังคุดเนี่ยวันนี้เรายังถกเถียงกันเรายังเห็นข่าวเดี๋ยวนครเทถนนอีกแล้วเดี๋ยวพังงาเทอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพาณิชย์ไปบังคับให้ซื้อจากเกษตรกรอีกแล้วเนี่ยเราไม่อยากเห็นภาพแบบนี้
อีกแล้วหรือให้มันน้อยลงเนี่ยถ้าอนาคตข้างหน้าพี่ปุ้ยว่าถ้าเกิดเรามาเซตมาตรฐานแล้วสามารถมีแนวทางร่วมกันได้ทั้งผู้ประกอบการและผู้ผลิตเนี่ยมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมในมุมของผู้ผลิตมังคุดคือเป็นไปได้ไหมอยู่ที่เกษตรกรด้วยคืออย่างที่บอกว่าปีหนึ่งเนี่ยเขามีรายได้เข้ามา1 ครั้งดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเราไม่สนใจราคาไม่ได้เพราะว่าเราทำมาทั้งปีก็เพื่อรายได้ของเราเนาะทีเนี้ยจะถามเรื่องมาตรฐาน80 กรัมคือตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าให้เกษตรกรวันนี้มีใครเป็นเกษตรกรสวนมังคุดบ้างคะถ้าบอกว่าแยกมาเลย80 กรัมจากสวนที่เหลือเป็นตกไซส์หมดเลยวิถามว่ามีใครยินดีทำบ้างค่ะอันนี้มันเป็นเหมือนอย่างกลุ่มประมูลมังคุดเนี่ยเราพยายามหาอะไรตรงกลางตอนนี้เวลาเกิดปัญหาราคาตกต่ำขึ้นมาเนี่ยคนสวนก็จะพุ่งเป้าไปที่ลงเลยค่ะดังนั้นเนี่ยเราพยายามหาตรงกลางว่า1ลงมีลงที่รับได้เราไม่พูดถึงลงคืออย่างที่บอกมาตรฐานของแต่ละลงเองก็ยังไม่เท่ากันค่ะอย่างเราไปส่งลงรับซื้อทั่วไปเนี่ยเขาดีดแค่นี้เองออกลงไหนลงรับซื้อนะคะคนกลางที่ดีดใหญ่หน่อยคนสวนก็ไม่ไปละอันนี้มันก็เป็นเหมือนมัน2 ทางเนาะต้องหาแนวร่วมคนสวนว่ารับได้ไหมที่80 กรัมค่ะซึ่งส่วนใหญ่ปุ้ยตอบแทนได้เลยว่าเขาไม่เอาดังนั้นเนี่ยหาส่วนร่วมจุดร่วมตรงไหนได้ไหมอย่างปลายทางเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นเขาไปเปิดตู้เป็น 4A 5A 6A ทั้งหมดมันก็ยังมีบางคนที่เอาตกไซส์เราไปปั่นทำตู้อีกทีนึงซึ่งบางครั้งเราก็มองมันมีคนที่เขาทำได้และคนที่เขายังไม่ยอมรับคือมาตรฐานของโรงเองตอนนี้จะบอกว่าเท่ากันไหมก็ยังไม่เท่ากันก็เหมือนทุเรียนดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามหาว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดร่วมที่เกษตรกรรับได้และลงบางที่รับได้ค่ะมันก็เลยบางครั้งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือที่กลุ่มเนี่ยพยายามคุยกับสมาชิกเหมือนกันว่าเอามาแยกเลยไอ้ตัว70 กรัมเจ้าปัญหาเนี่ยซึ่งมา10 ตะกร้า20 ตะกร้ามันไม่เยอะหรอกแต่มันพอคัดออกมามันเป็นเรื่องความรู้สึกด้วยค่ะแล้วก็มันเป็นความอะไรคือบางคนเนี่ยจะบอกว่าไอ้80-70 กรัมเจ้าปัญหาเนี่ยต้นฤดูไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันหัวพอปลายฤดูไปแล้วเนี่ยมันก็เล็กลงเนาะพอปัด80 กรัมเนี่ยมันเหลือไม่เยอะละมันก็ปุ้ยมองว่าเราควรหาจุดตรงกลางจุดตรงกลางว่าตรงไหนที่เกษตรกรรับได้และลงจะบอกว่าไซส์เนี้ยช่วยกันได้เพราะว่าปุ้ยเห็นพอไปเปิดตู้เนี่ยมันก็มี 3A 2A ก็มีซึ่งมันเอาไปขายได้แต่ว่าทำไมคือมันก็ไม่ใช่จำนวนมากเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการทำตลาดที่ตรงเนี้ยคนสวนมองว่าเราก็โดนเอาเปรียบประมาณนึงเพราะว่าแกบอกไม่เอาแต่ว่าก็แพ็คทีเนี้ยมันก็เลยมีคนที่เขาบอกว่าเขาชอบมันมีลูกค้าที่เขาแพ็คได้อันนี้เราก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้มันก็ยังคุยกันไม่ลงตัวเหมือนที่ถามเมื่อกี้80 กรัมใครเอาบ้างมันถึงถ้าอย่างนั้นต้องถามพี่ปุ้ยในมุมนี้ว่าแล้วมีกลุ่มหนึ่งแล้วทุกวันนี้ต้องถามว่าไซส์มาตรฐานของมังคุดเลยที่คนสวนผลิตได้อยู่ตรงไหนประมาณแล้วกันมันบอกไม่ได้เลยแต่ที่ปุ้ยทำประมูลแล้วกันอย่างที่บอกเนี่ยปีไหนดกมากไซส์ก็เล็กปีไหนลูกน้อยมันก็จะใหญ่ถึงไม่พยายามทำให้มันใหญ่มันก็ใหญ่เอง
หรือว่าต้นฤดูเนี่ยก็จะมีแต่ใหญ่ๆเพราะมัน ครับ หัวฤดู พอเริ่มกลางมาปลายเนี่ยก็จะเหลือไซส์เล็กลง ครับ ค่ะ ทีเนี้ยมันก็ถามว่า อยู่ที่การยอมรับมากกว่าเนาะคือไซส์เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะฤดูด้วย ครับ ค่ะ ในช่วงจังหวะการเก็บเกี่ยวค่ะ เพราะว่าเชิญพี่เลยครับ อย่างนี้นะครับ โอเคผมเข้าใจนะครับมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับ กับทุกท่านนะครับ ทั้งสองฝ่ายเลยที่ผ่านมาผมมองว่าสังเกตไหมครับว่าทำไมราคามันเป็นกราฟที่มันค่อนข้างผันผวนในทุกๆปีในทุกฤดูกาลทำไมเราไม่รักษาความมีมาตรฐานตั้งแต่เริ่มจนจบแล้วเราลองมาคำนวณประเมินดูค่าเฉลี่ยเหตุผลหลักๆเลยนะครับผมเล่าเป็นเหตุการณ์ไปเลยก็ได้ขอเวลาเพิ่มด้วยนะครับในงานนี้เริ่มต้นฤดูกาลทุกครั้งเนี่ยราคาตลาดจะถูกเปิดให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้200ก็เคยมีมาแล้ว300ก็เคยขายไปแล้วถามว่าร้านค้าหรือเท่าแก่เนี่ยอยากเอาไปขายไหมไม่อยากหรอกครับของแพงไม่มีคนกินขายได้นิดเดียวแต่ที่ต้องเอาไปเพราะว่าชื่อเสียงของร้านบริษัทที่ยังเป็นต้องนำพาสินค้าล็อตแรกไปเพื่อให้ทางมีการรับรองในการรับซื้อจากชาวสวนตั้งแต่ต้นฤดูกาลพอราคานั้นเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับสินค้ายิ่งแพงคุณภาพยิ่งต่ำนะครับการเก็บระยะสีต่างๆก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ดีปีที่แล้วมังคุดสีเขียวเป็นภาวะทำลายระบบต้นทุนของลงแพ็ค1ตู้ปิดสรุปบินขายมังคุดดิบสีเขียวขาดทุน 200,000 ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ออกนอกประเทศนะครับ 200,000 บาทมังคุดราคาโล180ออกประมาณตันไม่ประมาณ1,050 ตะกร้า60 ตะกร้าอย่างน้อยเพราะมีมังคุดเหล่านี้ที่ถูกบ่มพอเราเริ่มต้นแบบนี้เหตุการณ์ที่มันจะเดินต่อไปก็คือพอเวลามังคุดมีปริมาณราคาจะถูกช้อนซื้อทันทีจะกดลงต่ำไปเลยครับของไปถึงตลาดแล้วทุกอย่างมันจะฟ้องทั้งหมดว่าลูกค้ารับได้หรือรับไม่ได้นะครับการรักษามาตรฐานตรงนี้มันก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเพื่อช่วยให้อะไรเพื่อช่วยให้กราฟของราคามีเสถียรภาพผมถามว่าเปิดฤดูกาลได้200ปิดฤดูกาลได้20 บาทกับราคา100ยืนตลอดบวกลบ20 บาทอยู่80บ้าง120บ้างตกต่ำก็ไม่เกิน70เกษตรกรมีสิทธิ์เลือกครับเลือกแบบไหนนะครับสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะฝากว่ามาตรฐานทำได้ครับถ้าเรามี mindset ที่ชัดเจนเวลาเราไปขายถ้าใครซื้อแบบไม่ตรงกับมาตรฐานอยู่ที่เราแล้วถ้าเราโลภเราก็ขายเขาเลยครับแต่ถ้าเราอยากให้มันยั่งยืนให้มีเสถียรภาพไม่อยากให้วันพรุ่งนี้ราคาลง20 บาทก็บอกเขาว่าช่วยซื้อแบบมาตรฐานฉันหน่อยลูกนี้ดิบฉันไม่ดิบใช่ไหมคัดออกให้หน่อยไม่ขายแบบนี้ครับสอนให้คนซื้อให้เป็นด้วยซื้อแล้วให้มีกำไรอย่าให้เหมือนที่ฤดูกาลล่าสุดที่บอกว่าซื้อแล้วไม่มีกำไรคนกลางขาดทุนวันหนึ่งคืนหนึ่งอย่างต่ำ100,000-200,000แล้วผมถามว่าคุณซื้อให้มีกำไรมันง่ายกว่าซื้อไม่เป็นหรอเพราะอะไรเพราะคุณไปซื้อรวมแล้วผู้ประกอบการลงพอมาถึงมันก็มีมาตรฐานของมันนะครับคุณสื่อสารให้กับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงระบุไปถึงกลุ่มหรืออะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนกลางน้ำที่เป็นผู้ให้บริการกลุ่มนี้ผมถือว่ายังต้องอยู่ในห่วงโซ่อุปทานนะครับเพราะถ้าไม่มีพวกเขาผมก็ทำไม่ได้วันหนึ่งผมแพ็คผลไม้กัน 40-50 ตันถ้าไม่มีพวกเขาให้บริการพวกผมก็อยู่ไม่ได้แต่กลุ่มกลางน้ำนี่ก็ต้องเป็นกลุ่มที่ต้องมีมาตรฐานที่อยู่ในเซกเมนต์เดียวกันนะครับขอฝากไว้เท่านี้นะครับครับขออนุญาตเสริมนิดนะครับก็คือว่าบทสรุปนะครับก็คือว่าในมุมของเราเนาะเราเป็นผู้ประกอบการเราก็อยากจะให้มันมีมาตรฐานเนาะคืออย่างที่คุณมนพูดเนี่ยชัดเจนเลยวันนี้
สมมุติว่าเราไปออกรถกระบะมาคันหนึ่งเนี่ยแล้ววันเนี้ยรถกับอุตสาหกรรมเหล็กมันแพงผมขอใส่เหล็กบางๆหน่อยได้ไหมเหล็กมันแพงนะรถขอเป็นแบบเหล็กบางๆหน่อยผู้บริโภครับได้ก็รับไปแต่ถามว่าแล้วรถคันนั้นราคามันจะเป็นยังไงมันไม่นิ่งเลยอะมาตรฐานไม่มีอะรถออกมายางสมมติราคายางแพงใส่ยางบางๆหน่อยมันคงเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับผู้บริโภคเพราะความคาดหวังของผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการความที่เป็นเขาเรียกว่า stable เนาะคือความนิ่งของคุณภาพให้ใกล้เคียงที่สุดซึ่งยอมรับได้ว่าสินค้าที่เป็นสินค้าธรรมชาติเนี่ยมันมีความสวิงของมันเช่นอาจจะอร่อยน้อยหน่อยหวานมากหน่อยอันเนี้ยพอรับได้แต่ต้องมีจุดตรงกลางที่ให้เกี่ยวได้ว่าอันเนี้ยคือมาตรฐานเช่นขนาดเช่นความสวยงามภายนอกเนาะแล้วความรสชาติภายในที่มันกินได้อันนี้คืออยากจะให้หาตรงกลางครับก็คงไม่ขนาดไปแบบสร้างมาตรฐานจนเกษตรกรผู้ผลิตทำไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็คือเราแค่อยากจะให้ตลาดเข้าใจว่าวันนี้ชาวสวนไทยชาวสวนมังคุดไทยฉันทำคุณภาพนะฉันมีของไปขายตลาดโลกแบบคุณภาพนะไม่ใช่ฉันขายมั่วๆและราคาที่มันสะท้อนอยู่ในโซเชียล Facebook ต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เท40 บาทเท30 บาทแต่มังคุดมันน่ะหูเขียว80 กรัมลงยังซื้ออยู่80 บาท90 บาท100แต่จีนเข้าใจว่าไงรู้ไหมครับมังคุดไทย30 บาท40 บาทนี่คือจิตวิทยาทางการตลาดซึ่งพวกผมต้องไปต่อสู้กับตลาดว่ามันไม่ใช่มันราคานี้แต่คนจีกินผู้บริโภคจริงเข้าใจว่ามังคุดมันเทอยู่30 บาทอันนี้คือเรื่องของจิตวิทยาทางการตลาดซึ่งเราต้องช่วยกันในฐานะที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับอันนี้ก็เลยอยากให้มันเกิดมาตรฐานเพื่อให้มันมีราคาค้ำตลาดผมเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนกลุ่มประมูลมาโดยตลอดแต่ถ้ากลุ่มประมูลไม่สร้างมาตรฐานให้ค้ำราคาตลาดกับผมได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ากลุ่มประมูลจะราคาถูกกว่าราคาตลาดข้างนอกแน่นอนในการรับซื้อซึ่งมันเคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มาแล้วในภาคใต้และภาคตะวันออกอันนี้คือหลักจากการที่มาตรฐานไม่ชัดเจนนะครับและมาตรฐานนั้นไม่ได้เป็นมาตรฐานที่ตลาดกล้าซื้อหรือต้องการนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็พอดีมีทางฝั่งชาวสวนต่อครับคราวนี้ระหว่างไมค์ไปขอไมค์ให้พี่ธนิตหน่อยครับระหว่างไมค์จะไปตรงนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็มีมุมหนึ่งที่แบบอยากจะให้มันเกิดการคัดแยกที่ชัดเจนแล้วก็สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดการคัดแยกที่ชัดเจนอุตสาหกรรมแปรรูปมันจะเกิดเพราะว่าของดีๆที่เป็นมังคุดดำมังคุดที่ออกจากสวนแล้วมันเข้าโรงงานได้เลยเนี่ยมันจะผลิตน้ำมังคุดอร่อยแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นมังคุดตกไซส์ที่บุบหรือมังคุดตกไซส์ที่ช้ำเนี่ยถามพี่สุธีก็ได้มันผลิตน้ำอร่อยแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่พอจะเป็นน้ำมังคุดอะไรก็ทำได้ถูกต้องไหมครับเนี่ยเจ้าของตัวอยู่ตรงนู้นเลยแต่เราไม่สนับสนุนผู้แปรรูปเราคิดว่าตกไซส์โยนเตะไปเดี๋ยวเขาไปแปรรูปเองกินได้มันไม่ใช่นะครับผู้ประกอบการเขาก็อยากทำแบรนด์แบบนี้นี่คือชาวสวนตัวจริงนะครับที่ทำเรื่องนี้มังคุดแปรรูปเนี่ยก็ต้องมาจากของที่มันมีคุณภาพนะครับครับโอเคครับพี่เดี๋ยวให้พี่ธนิตโอเคครับจะได้ไม่เดี๋ยวจะเข้าใจประเด็นผิดคือ80 กรัมที่เราพยายามสร้างมาเนี่ยเพราะเป็นความสงสัยของเรามาตลอดว่าถ้าเราทำได้มันมีราคาไหมจริงไหมต่างที่ผู้ประกอบการบอกมันไม่ได้หมายความว่าหลังจาก80 กรัมมันคือตกไซส์ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะแต่เราต้องการว่าเฮ้ยมันควรจะมีใครลุกขึ้นมาเราถึงลุกขึ้นมาทำ80 กรัมในปีที่แล้วเพื่อให้เห็นว่าอ๋อมันมีราคาตรงนี้นะปีที่แล้วเฉลี่ยเบอร์ผิวมันเราร่วม130 บาทนะทั้งปีนะไม่ว่าขึ้นหรือลงเราไม่ต่ำเราเฉลี่ยอยู่130 บาทเบอร์รองลงมาเนี่ยเราคือมันรองเท่ากับราคาตลาดเลยราคาเบอร์มันที่ซื้อกันในเฟซเนี่ยนั่นคือเบอร์มันรองเรามันรองนี่คือ65 ถึง 75 กรัมจาก80 กรัมลงมาจาก80 กรัมลงมาถึง65 กรัมถูก65 กรัมขายเท่าเบอร์มันข้างนอกเท่าเบอร์มันข้างนอกแต่เราไม่เคยบอกใครตกไซส์เรารวมดำไปด้วยฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเราพยายามทำเราไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรต้องเอาแบบนี้ต้องทำแบบนี้แต่เราทำไว้พอทำมาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานดึงว่าเฮ้ยถ้าคุณทำได้มันก็จะส่งต่อเพราะเรื่องราคาเนี่ยจะให้ไปเริ่มต้นจากคนซื้อมันก็ไม่ได้เพราะถ้าสมมุติ
คนตรงนี้ซื้อราคานี้ไม่ได้อีกเจ้าหนึ่งซื้อได้ มันก็จะเกิดการดันกัน เวลาที่เกิดการผันผวนมันก็จะกลับไปรุ่งครึ่งที่บอกว่าขึ้นลงที20-30 บาทขึ้นลงทิ้ง30 บาทโอเคขึ้นลงทิ้ง30 บาทซึ่งมันไม่เกี่ยวมันเป็นเกมไงใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดมันมีมาตรฐานปุ๊บคนที่ไปซื้อมือซื้อก็ตามเขาก็จะรู้ละเฮ้ย80 กรัมมันหูเขียวอยู่ประมาณนี้ทีเนี้ยมันจะจัดเรียงตัวกันมันต้องเริ่มจากเกษตรกรใช่ไหมฮะพอเริ่มตรงนี้ปุ๊บมือซื้อจะซื้อก็จะมีเกณฑ์ราคาละว่าราคาที่มันท็อปสุดของมันน่ะอยู่ประมาณไหนอันนี้ต่างหากที่เราพยายามสื่อสารไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องแต่สุดท้ายทุกคนเลือกเอาที่สบายใจแต่มันต้องมีเกณฑ์อย่างที่เราคุยว่ามันต้องมีเกณฑ์สักเกณฑ์หนึ่งซึ่งให้มันรู้ทุกวันว่าเฮ้ยมันขนาดนี้นะแค่นั้นแหละครับที่พยายามจะสื่อสารครับเดี๋ยวให้พี่ต่อสรุปนิดนึงแล้วก็คือสรุปว่าทางการสื่อสารนี่แหละครับคือสำคัญถ้าราคาดีก็บอกแล้วก็กลับไปที่คำถามแรกที่ปังท่าถามนะครับว่าทำไมถึงไม่ยอมทำราคาเซกเมนต์อยากเซกเมนต์เขียนเลยครับขนาดนี้ราคาเท่านี้ถ้าเปิดต่ำจาก80ราคาเท่านี้เราเนี่ยคงจะต้องในกระบวนการทั้งหมดคงจะต้องมีส่วนช่วยกันในการให้คนกระตุ้นถ้าอยากให้ตรงนี้คัดก็ต้องบอกว่าคัดแบบนี้ราคาเท่าไหร่ได้แบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าด้วยความที่เขาไม่คัดเนี่ยครับเพราะเขาไม่รู้ว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยที่ไม่ค่อยรู้สึกจะโอเคที่ไม่ยกกันไงที่ไม่ยกกันเนี่ยเพราะว่าไม่รู้มันจะเท่าไหร่กันแน่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าทางจะพูดได้ถึงตอน4 โมงเย็นได้นะครับสำหรับผมสรุปอย่างนี้ก่อนจะปิดการเสวนาอย่างนี้นะฮะตั้งฟังพี่ๆแลกเปลี่ยนข้อมูลถกเถียงกันมาเนี่ยฟังสรุปอย่างนี้นะฮะทั้งสองฝั่งควรเซตมาตรฐานของตัวเองครับไม่ใช่ลงบอกให้ชาวสวนไปแยกแต่ชาวสวนบอกว่าก็ฉันไปลงนั้นเขาซื้อฉันได้นี่พวกคุณก็ไปเซตมาตรฐานคุณให้มันเท่ากันสิครับถูกไหมครับถ้าลงทุกลงสามารถเซตมาตรฐานได้เท่ากันหมดเหมือนที่พี่มนอยากได้80 กรัมพี่ก๊อตอยากได้พี่ธนิตบอกฉันทำได้ไม่ใช่แค่กลุ่มพี่ธนิตทำได้ครับแต่มันต้องทุกคนทำได้หมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปุ้ยพยายามสื่อสารเขาสวนก็แย้งเรามาตลอดว่าทำไม70 กรัมฉันไม่เอาหรอกเพราะอะไรเพราะก็กูไปขายลงข้างๆกูก็ขายได้อะถูกป่ะครับอันนี้ผมพูดถูกไหมแต่ถ้าเกิดพวกพี่ๆลงผู้ประกอบการรับซื้อคุณไปเซ็ตมาตรฐานคุณให้เหมือนกันเลยไม่ว่าผมจะเดินเข้าลงพี่ก๊อตพี่มนลงพี่ใหญ่ลงพี่ยุ้ยทุกคนมาตรฐานเดียวกันหมดคนซื้อคนขายสบายใจไหมพี่ปุ้ยสบายใจคุณให้ฉันคัด80ก็ได้เดี๋ยวฉันคัดนิ้งมาจากสวยเลยที่สวนเลยแต่ไม่ใช่ไปพี่มนซื้อ80ให้ราคานี้ได้เอ้ยฉันคัดไม่ถึงฉันไปซื้อไปขายลงพี่ก๊อตดีกว่าอย่างนี้คนสวนไม่มีแรงจูงใจมันก็เจอกันไม่ได้ไงครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝากก่อนจะจบตรงนี้ว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องไปเซตมาตรฐานของตัวเองด้วยทางลงผมเข้าใจครับว่าเราไม่สามารถเซตได้ทุกลงในประเทศหรือในนี้แต่อย่างน้อยให้มันมีลงที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยสัก50 60 70%เนี่ยอย่างน้อยคนสวนมีทางเลือกมันจะได้เจอกันได้ครับใช่ครับไม่งั้นพี่ก็ต้องมานั่งเถียงกันขนาดนี้ถูกไหมครับแล้วผมไม่ฝากอะไรมากขอให้ทุกคนมีมาตรฐานของตัวเองทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายมันจะได้รอดไปด้วยกันครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็ฝากนะครับติดตามมาสต้านะครับปีนี้นะครับผู้ประกอบการที่อยู่ในเครือข่ายของมาสต้าเนี่ยจะประกาศราคามังคุดมันหูเขียว80 กรัมทุกวันแน่นอนนะครับก็จะเป็นราคากลางเนาะจะมีผู้ประกอบการเรากำลังรวบรวมผู้ประกอบการที่จะเข้าสู่เรื่องแบบนี้ด้วยกันซึ่งผมอยากจะมันเพื่อมันจะไม่ต้องมีคำพูดว่ามังคุดอ่ะมันไม่มีอนาคตเพราะว่าอะไรผู้เล่นน้อยก็ผู้เล่นจะมากจะน้อยก็อยู่ในมือของเกษตรกรนะครับฝากเลยครับขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวส่งต่อให้กับพิธีกรในช่วงต่อไปครับของเราสวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรของเราทั้ง4 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอบคุณท่านอุกฤษนะครับวงทองสาลีครับประธานหอการค้าจังหวัดธัญบุรีครับคุณสุเมธภูดารัตน์ครับเพจวัยดำทำเกษตรครับคุณมนทนปริวัฒน์นะครับแล้วก็พี่ปุ้ยดวงพรเวชศิษย์ครับจากสมาคมมังคุดไทยของเรานะครับเดี๋ยวเวทีสัมมนาของเรานะครับในช่วงบ่ายนะครับจะเริ่มต้นตอน 14 นาฬิกานะครับหรือว่าบ่าย 2นะครับอันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของโลกนวัตกรรมการเกษตรไปไกลแค่ไหนแล้วนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับสถานเอกอัครราชทูต
ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ผู้อำนวยการกอง1สำนักงานปยปนะครับเดี๋ยวตอนช่วง 14 นาฬิกานะครับเราจะกลับมาพบกับเวทีเสวนากันในเรื่องของโลกนวัตกรรมทางการเกษตรเนี่ยไปไกลแค่ไหนแล้วนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับที่มีความก้าวหน้าทางด้านของการเกษตรนะครับที่สร้างมูลค่าขั้นสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงบ่ายขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเวทีในตอนบ่ายของเราเนี่ยยังมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับอีกหลายเรื่องด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมการจัดการผลไม้ด้วยวิธีไบโอเทคนิคครับและก็การรับรองเกษตรอินทรีย์ตามวิถีไทยตามแนวศาสตร์พระราชาครับโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการปลูกมะละกอฮอลแลนด์อย่างไรนะครับให้รู้โรครู้ตลาดนะครับซึ่งมะละกอฮอลแลนด์ถือว่าเป็นอีกพืชเศรษฐกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลนะครับให้กับเกษตรกรได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ครับหลังจากที่เรารู้โรครู้ตลาดมะละกอฮอลแลนด์ครับเรายังมีอีกผู้เชี่ยวชาญหนึ่งนะครับที่ทำทั้งสวนทุเรียนนะครับทำทั้งปลูกมะละกอฮอลแลนด์แล้วก็ทำทั้งเพจทุเรียนออนไลน์นะครับซึ่งสร้างรายได้มหาศาลมากๆอย่างปีล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งโพสต์เฟซเองนะครับว่าปลูกมะละกอฮอลแลนด์เพียง10 ไร่ในระยะเวลา1 ปีสามารถสร้างรายได้ถึง6 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเชิญเขามาบนเวทีเสวนาของเราแล้วนะครับในช่วงเย็นตอนช่วง 18 นาฬิกาเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีแนวคิดการทำเกษตรมีทุเรียนเล็กนะครับมีทุเรียนเล็กที่เพิ่งปลูกใหม่แล้วต้องการรายได้ระหว่างรอทุเรียน 5-6 ปีนะครับเราก็มาพบกับเขาได้นะครับในเรื่องของการทำมะละกอป้ายแรกของปีนะครับเพราะว่าผมอยากกินผล